สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับของบิ๊กกระบวงด้วยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่ที่ได้มีโอกาสนั่งพู ค ด รับ คุยทำความรู้จักครับ ครับเช่นกันครับเคยติดตามช anel ของน้องเหมือนกันครับผมเป็นช anel ที่ดังนะน้องๆที่ออฟฟิศผมดูแทบทุกคน แล้วพี่ ครับ ผมก็ยังดู ขอบคุณครั นะ บภาพจำมันเป็นยัง ค ไง ลายเค พี่ รียด ภาพ คลาย จำ เครียดทุก3 วิต้องมีคำว่าเจียวอ่ะ จริงเหรอพี่มันต้อง นี่ ถี่ คือ ขนาดนั้น ภาพจำของผมเลย แต่ว่ามีสาระนะรายการมันจะมีความ contrast มันจะสามารถวิเคราะห์ logical ทุกอย่างไปหมดเลย เสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเจียว เสร็จปั๊บ สักพักหนึ่งเจียวมันก็จะวนกลับไป logical ใหม่แล้ว logical มากเลยแล้วจู่ๆมันก็จะไปเจียวครับ ถ้าเกิดว่าแนะนำตัวพี่แดนนี่คร่าวๆเนี่ยยังไงบ้างครับพี่มองตัวเองเป็นอินฟลูหรือว่าเป็นพ่อค้าหรือยังไงครับ ผมไม่ใช่อินฟูนะฮะผมก็เหมือนกับแค่เป็นคนที่ขายเวย์ปกติเนี่ยเวลาเราขายของเราก็ต้องขอบคุณลูกค้าถูกไหม ครับ แต่คราวนี้ลูกค้าบางท่านนะฮะเขาก็ให้เกียรติว่าเขาเป็น FC ของเรา แต่ว่าผมเองอ่ะไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นอินฟูแต่มองตัวเองว่าเป็นคนที่โชคดีว่าเราเป็นพ่อค้าขายของนะครับแล้วปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาต้องมีอำนาจเหนือพ่อค้านะแต่อันนี้ลูกค้ากลับซื้อของเสร็จแล้วมาบอกว่าเป็นแฟนคลับก็รู้สึกว่าเป็นความโชคดี คือเริ่มมาก็คือขายเวย์เลยเหรอครับหรือว่าก่อนหน้านั้นเคยแบบว่ามีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ผมมาถึงผมเริ่มขายเวย์เลยนะครับ อ๋อ คือตอนนั้นผมอายุประมาณสัก18แล้วก็เริ่มนำเวย์เข้ามาขาย เพราะว่าอยากเป็นนักเพาะกาย แล้วก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเวย์กิน เพราะว่าได้เงินเดือนจากแม่15,000แล้วก็เรียนอยู่มสวเหมือนกับว่าไม่ได้เรียนต่อฮะตอนนั้นนะผมอยู่เอกจิตวิทยา แล้วก็ผมอยากย้ายไปเอกคณิตศาสตร์ แล้วก็ย้ายไม่ได้นะครับมันติดเรื่องทางระเบียบของคณะอะผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมไม่เรียนละผมก็อยากจะออกมาเป็นนักเพาะกาย แล้วก็ไปเจออาหารเสริมที่ชื่อว่าเวย์โปรตีนครีเอทีนตอนนั้นเนี่ยได้เงินเดือนจากแม่อยู่15,000ถ้าซื้อครีเอทีนกับเวย์โปรตีนอย่างละ1ชิ้นเนี่ย ครับ สมัยนั้นเนี่ยผมต้องเสียเงินอยู่ที่ประมาณสัก 11,000 บาท ก็เหลือประมาณสัก4,000ไม่กินข้าว 4,000 ใช่ซึ่ง 4,000 นี้ก็ต้องจ่ายค่าหอค่าอะไร ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่พอ ก็เลย ครับ เกิดไอเดียว่าเราหาทำธุรกิจอะไรสักอย่างเพื่อมาเลี้ยงรายได้ตรงเนี้ยตอนแรกก็คิดว่าจะไปเป็นเทรนเนอร์คิดอันนี้ด้วยนะจะไปถักโครเชต์อันนี้หามากเลย what คือไอ้ถักโครเชต์เนี่ยมันเป็นความคิดแวบเดียวเลยแต่มันเป็นความคิดแบบผมมานั่งแท็กซี่ผ่านร้านหนึ่งร้านเนี้ยอยู่ข้างถนนเขาบอกว่าเขาจะขายอันเนี้ยโครเชต์ชุดเนี้ย50 บาทถ้าเราถักเสร็จเอากลับมาขายเขาจะรับ 1,000 ผมก็ไปซื้อมาชุดหนึ่งเย็บไม่เป็นเลยถักไว้ประมาณ2 ทีก็ไม่เอาละเลิกไม่ไหว ครับนะเพราะว่าตอนแรกก็คิดไงถ้าเกิดเราขายสัก1,000 อันมันก็ได้1,000,000แล้วก็ไปจ้างคนนู้นคนนี้คิดอย่างนั้นตอนหลังไม่ไหวครับเอามาเปิดถุงยังไม่ทันจะได้เริ่มหยิบเข็มเลยก็ยอมแพ้ละไอ้เรื่องขายเวย์เนี่ยคือตอนนั้นได้กลับไปที่อเมริกาไปหาแม่แล้วก็ไปเจอเวย์ถัง 6,500 เนี่ยที่ตะกี้นี้ว่า2 ชิ้น 11,000 นะก็พูดชื่อได้แหละเป็นแบรนด์ชื่อ GNC แต่ก่อนเขาก็จะอยู่ในห้างอยู่เขาก็ยังอยู่แต่ในถังเดียวกันนั้นน่ะที่เมืองนอกเนี่ยขายปลีกนะ800 บาท โอ้คือราคามันต่างกันมาก เกิดไอเดียว่าเดี๋ยวผมจะซื้อสัก6 ถังกลับไปจะได้ประหยัด อ๋อ ผมก็เลยซื้อ คือมันจะไม่กิน 6 ถังเอาเข้ามาในด่านศุลกากรคราวนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีเกณฑ์นะว่านำเข้าได้เท่าไหร่ ครับ เกณฑ์เนี่ยระเบียบมันอยู่ประมาณกิโลนึงแต่ว่า6 ถังเนี่ยมันก็ประมาณสัก14 โลได้ ตอนแรกเนี่ยเขาก็เปิดแล้วเขาก็จะไม่ให้ แต่ว่ามีพี่หัวหน้าของตมเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยน้องมันไปเถอะมันจะไปอย่างนี้ อืม คือถ้าไม่มีพี่คนเนี้ยอาจจะไม่ได้เริ่มขายเวย์จำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่จำหน้าเขาได้ก็ได้6 ถังนี้มานะครับก็เอามากินเองแล้วก็มีเพื่อนตอนนั้นไม่ได้สนิทกันมากเล่นฟิตเนสเขาชื่อซีเล่นที่บ้านขมิ้นยิมมันจะเป็นยิมแบบยิมเพาะกายบ้านขมิ้นยิมนี่อยู่ตรงข้ามกองทัพเรือเดือนละประมาณ700 บาทวิธีเช็คว่าจ่ายเมมเบอร์ไม่จ่ายเมมเบอร์เนี่ยจะมีอาเจกเป็นเจ้าของอาเจกจะนั่งมองหน้าแล้วถามว่าเดือนนี้จ่ายยัง นี่วิธีเช็ค ครับ คือแค่ความเชื่อใจ อาเจกเนี่ยคือแกมีกล้ามแล้วแกมีเด็กด้วย แกมีเด็ก20แล้วแกปรับเทส ครับ แกก็จับเด็กแกอยู่ข้างบนคราวนี้อาเจกแกก็มีอยู่รอบนึงแกล้มลงไปหัวฟาดพื้น แล้วแกก็กลับมานะแข็งแรงมีกล้าม แต่ว่า ครับ แกจะจำไม่ค่อยได้ แล้วแกก็ไม่เคยจดว่าใครจ่ายค่าสมาชิกวันไหน อ้าว แกจะใช้วิธีการมองหน้า แล้วถามว่าเฮ้ยมึงจ่ายยังวะมึงจ่ายจริงใช่ไหม แล้วถ้าเกิดใครที่ดูลังเลอะก็แปลว่ายังใครที่หนักแน่นก็นั่นไป แบบ มันเทสส มัน กิล จะให้ ดี แบบ กว่า จ่ายแล้วครับจ่ายแล้ว ไอ้มัน ได้ ไม่ได้นะ นะครับบ้านขมิ้นยิมผมมันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก คือแกก็จะมีความเป็นคนแบบรุ่นเก่าอ่ะ อืม เก่าเกม ผมถามแกว่าเฮียทำไมไม่มีแอร์ อ๋อ แล้วก่อนผมเล่นแอร์มาเล่นหรูมาเล่นโรงแรม แล้วผมก็รู้สึกว่าผมต้องมายิมที่มันดิบ ผมจะได้มาค้นพบวิชาการสร้างกล้ามที่แท้จริง แกบอกผมว่าอะไรปะแดงนี่ บอกอะไร ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อน เออ ก็เปรียบกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเหล็ก ถ้าติดแอร์เนี่ยกล้ามมันไม่มา มันต้องตีตอนร้อนตีเหล็กเลือดมันจะได้ไป
ความจริงไหมเนี่ยแฟกต์หรือว่าเป็นความเชื่อหรือเป็นยังไงฮะไม่มีแฟกต์เลยครับ ไม่มีแฟ ผ กต์ มว่า นะ เฮียแกแค่ประหยัด แต่ว่าเฮียแกก็จะมีอารมณ์เนี่ยแต่เป็นคนน่ารักนะแล้วก็นึกภาพนะแกจะมียิมใช่ไหมแล้วก็มีดัมเบลแบบเก่าๆเก่าๆในที่นี้คือดัมเบลมันจะหลวมต้องคอยคันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นใส่หน้า แล้วข้างหลังแกก็จะเลี้ยงลิงเหมือนรับซื้อมาแบบผิดกฎหมาย เอาไว้ขาย เอาไว้ขายด้วย แล้วก็ที่เนี่ยผมมาเจอเพื่อนคนนั้นชื่อซีก็ถามผมว่าแล้วเวย์นี่ซื้อที่ไหนอะไรเนี่ยผมก็บอกผมไปที่อเมริกามาซื้อมาถังละ800แล้วผมก็เลยขายให้เขาถังละ800 โอ้ คราวนี้ ขายราคาทุนเลย ตอนนั้นมันไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจนะครับก็คือรู้จักกันในยิมแล้ว เดี๋ยวนะพี่ เจอไหนก็บอกกัน 22 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จักโปรตีนผงหรือยังไม่กินโปรตีนกันเลยใช่ไหมหรือว่ามันมีน้อย ยัง มา ไม่ ก กินแล้ว ยั ม ง องว่าโปรตีนผงนี่คือสเตียรอยด์มันเป็น อันนี้คือ ยาเร่งกล้ามแล้วก็เป็นผงปุ๊บกินเข้าไปเขาบอกมันจะดูดน้ำจากไตแล้วทำให้ไตพังนี่เป็นความเชื่อ ของตอนนั้น ประมาณนี้ณตอนนั้นใช่ครับ โอ้ คราวนี้มันก็มีเหมือนกับแบบอายุแถวๆประมาณผมหรือว่ามีนักเพาะกายอะไรเงี้ยที่พวกนี้เขาก็จะกินเวย์โดยที่เขาก็รู้ว่าเวย์โปรตีนมันก็ไม่ได้เป็นยา พวกนี้เขาจะรู้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือยาอะไรไม่ใช่ยาเพราะว่าตัวเขาเองก็ปักยาฉีดยากันอยู่คราวนี้เพื่อนคนเนี้ยผมก็ขายให้แกไปหลายถังนะจนมันเป็นถังสุดท้ายผมจำได้เลยมันเป็นรถกล้วยแกโทรมาหาผมรับสายแกถามว่ามีอีกไหมผมบอกไม่มีแล้ว ผมก็เนี่ยกำลังกินอยู่ถังสุดท้ายเหมือนกันเป็นรถกล้วยเขาก็เลยให้คำพูดคำหนึ่งผมมาว่าแดนนี่แต่เราให้นายได้มากกว่า800นะ อืม คำนี้แหละมันเป็นคำที่ทำให้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะขายเวย์ได้นี่วะ เราทำกำไรตรงนี้ได้นี่หว่า ฉุดประกาย ผมก็เลยไปทำงานเป็นเทรนเนอร์ที่ California Fitness ประมาณสัก3 เดือนได้ใน3 เดือนเนี้ยเก็บเงินได้อยู่ที่ประมาณสัก300,000แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมก็เอา300,000เนี้ยไปซื้อเวย์ คือทำ3 เดือนได้300,000คือเป็นเทรนเนอร์ได้เดือนละ100,000เลยเหรอฮะ อันนี้คือ ใช่ สมัยก่อนด้วยนะ คือผมเนี่ยเขาไม่รับผมเป็นพนักงานประจำเพราะว่าผมไม่จบป.ตรี อืม ครับ แต่บังเอิญว่าผมอะไปเล่นที่ California Fitness หลังจากที่เล่นที่บ้านขมิ้นนะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นฝรั่งแกก็แต่งตัวโสมๆทุกวันแต่ว่าตัวแกใหญ่ผมก็เลยไปถามแกว่าแกทำยังไงแกถึงตัวใหญ่เป็นช่วงร้อนวิชาเขาชื่อไซมอนก็คุยกับแกไปมาสักประมาณ 3-4 วันก็ไปเล่นด้วยกันนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเขาหนัก330 ปอนด์คือ150 กิโลอะแบบกล้ามนะก็มารู้หลังจากนั้นไปอาทิตย์หนึ่งว่าเขาเป็น Vice President ของที่ California Fitness โอ้ โอ้ เขาก็เลยบอกผมว่าแดนนี่ยูอ่ะพอมีความรู้ยูมาสนใจมาทำงานเป็นเทรนเนอร์ไหมผมก็เล่าให้เขาฟังว่าผมอยากขายเวย์อยากจะเริ่มต้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่างั้นยูมาเป็นเทรนเนอร์เดี๋ยวไอคุยให้แต่ว่าผมก็ไม่มีเงินเดือนนะปกติเงินเดือนจะเริ่มต้นฐาน 8,000 ผมก็ไปลองดูแล้วก็ไปขายก็ปรากฏว่าขายได้แล้วก็ได้คอมรวมกันมาได้เดือนละประมาณ100,000 3 เดือนแล้วผมก็ออก อ๋อมัน ก็ มี เอา ค่าคอม เอง ด้วย เป็น โอเค มีแต่ค่าคอมอย่างเดียวครับไม่มีอย่างอื่น โอ้ มีค่าคอมกับค่าเทรน ก่อนหน้านี้มันมีแพชชั่นมายังไงฮะถึงจะมาเข้าไอ้เรื่องออกกำลังกายได้มาจากสาวเหรอหรือมาจาก มา อะไร จากสาวครับตอนนั้นผมมาจีบ สาวเหรอ ผู้ญิงคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนะ ก็มีผู้หญิง มาวันนี้นี่คือธุรกิจพันล้านมันมาจากแพชชั่นของการที่จะจีบสาวเหรอ โอ้ผมว่าโลกมันเริ่มต้นด้วยวิธีนี้ทุกคนครับ เชี่ย คือคนเราอยากมีเงินไปเพราะอะไรก็เพราะว่าอยากมีอำนาจอยากมีอำนาจเพื่ออะไร มันก็ผมว่าก็เพื่อ2 อย่างครับ อะไร ก็ ฮะ เพื่อสาวกับเพื่อของโลกมันก็มีอยู่แค่เนี้ยครับไม่งั้นเงินมันก็ไร้ความหมาย คือผมไม่ได้มองเรื่องทะลึ่งหรือเรื่องเงียบเป็นเรื่องไม่ดีนะแต่ผมบอกว่าถ้าไม่มีความเงียบเนี่ยโลกไม่ก้าวหน้า ฮะยัง คือ ไง ถ้า พี่ ไม่มี มันเป็ เท น สโทส drive เตอโรนเนี่ยโลกไม่ก้าวหน้าคำว่าไฟเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนตัวนี้ไงถูกไหมมันถึงพยายามตะเกียกตะกายพยายามสู้กันพยายามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดถึงฮอร์โมนเงียนของผู้ชายอย่างเดียวไหมหรือว่าของผู้หญิงด้วยหรือ ของผู้ชายอะ ของผู้ชายอย่างเดียวแล้วของผู้หญิงมันไม่มีค่าพี่ความเซลล์ของผู้หญิงอะ ผมว่าแรงขับมันน้อยกว่านะเหมือนแบบจะเอาให้ได้อะไรแบบเนี้ย บ้าเลือดเสี่ยงที่จะได้แบบเข้าไป ความคลั่ง เกิร์ฟ ความคลั่ง อันนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วทำไมถึงเน้นเป็นเพราะกายบางคนสมัยก่อนอ่ะอาจจะไปสายดนตรีพี่ทำให้สาวประทับใจก็ไปเล่นดนตรีหรือว่าอาจจะไปเล่นกีฬา ผมเคยแล้ว ของพี่ ผม ทำไม เค ถึ ย ง แล้ว ผมกลับมาเมืองไทยแรกๆตอนม.3 เขาบอกเลยนี่ถ้าอยากจีบสาวได้ ต้องดีดกีตาร์เป็น ผมก็ลองดีดสมซานอยู่4 คอร์ด แล้วจับไปประมาณ3 วันก็ไม่เอาแล้วก็เลยมาเป็นกล้ามก็มีสาวเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เล่นกล้ามชวนเขาไปว่ายน้ำแล้วก็รู้สึกว่าเรามีพุงก็เลยจะไปซิทอัพ7 วันในระหว่างที่ซิทอัพเนี่ยก็ได้เห็นว่ามีคนอื่นมาเล่นแล้วเขาก็มีกล้ามแล้วเขาก็ยกดัมเบลลูกใหญ่นะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์ที่เขาตัวผอมกว่าผมเขาชื่อแจ็คผมจำคนนี้ได้เลยเขาก็บอกว่าแดนนี่เป็นฝรั่งแต่ทำไมยกได้น้อยจังความจริงกรรมพันธุ์เราต้องแข็งแรงนะแต่ทำไมกล้ามเนื้อเราถึงอ่อนแอจัง โอ้โห ไอ้คำเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบเจ็บอะ
เจ็บ มันทริกเกอร์ให้เราต้องแบบ เจ็บ ต้องมีพลังใจ ครับ ประมาณว่าใหญ่แต่นิ่มใช้งานไม่ได้นี่หว่าแนว เป็นคำดูถูกในวัยเด็กทำให้เรารู้สึกว่าตรงนี้เราต้องแบบว่าเติมเข้าไปให้มันเต็มในฐานะที่เป็นลูกฝรั่งเลย ดูถูกคลาสสิกก็คือดูถูกในท่าเบนช์เพรสในท่าดันอก คนเริ่มเล่นเวทเนี่ยมันจะเป็นอะไรกับท่าดันอกมาก ยกได้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เห็นคนที่ตัวเล็กกว่าเรามา แล้วก็ยกน้ำหนักได้สบายอะไรแบบเนี้ย แปลว่าตอนสมัยเด็กๆพี่แดนนี่ชิฟจากการที่ไม่รู้ว่าจะเรียนยังไงดี แล้วก็อาจจะมาทางเทรนเนอร์ไหมไม่รู้แต่จากพัชผูกลายเป็นว่าเราได้เห็นช่องโอกาสในการที่จะทำธุรกิจเวย์โปรตีน ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนกับบ้าพวกอาหารเสริมหรือเกี่ยวกับพวกยาอนาโบลิกที่เมืองนอกเขาสร้างกล้ามกันยังไงเขาอะไรไง มันก็เลยคลุกอยู่กับตรงนั้นคราวนี้พอคลุกอยู่กับตรงนั้นมันก็เกิดคำถามว่าเราจะไปซื้อของพวกเนี้ยยังไงดี มันไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจมันคิดว่า ถ้าผมซื้อมา24กระสอบแล้วกินฟรี4กระสอบแล้วขาย20ก็โอเคแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีคำถามที่ทุกๆคนสงสัยก็คือตะเกียสรุปได้สาวไหมครับ อ๋อ พี่แบบว่าอยากได้สาวเราก็เลยแบบว่าไปออกกำลังกาย พอโดนดูถูก เราไม่สนใจสาวแล้วเราออกกำลังกายอย่างเดียว อ๋อไม่ยังสนใจสาวอยู่ก็ได้ทั้งคนนั้นก็ได้อยู่ไม่ได้ล้มเหลวได้อยู่ ขอโทษที่ขัดนะตะกี้เราพูดถึงเรื่องของแบบเริ่มซื้อขายช่วงแรกแล้ว ก็ตั้งใจจะซื้อมากินฟรีเองครับก็นำเข้าผิดกฎหมายแต่ว่าอายุความหมดเราพูดได้นะครับ โอ้ อายุความหมายความว่าการกระทำความผิดแต่ละอย่างครับมันจะมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินกี่ปี ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา95เขาก็จะเขียนไว้ว่าถ้าโทษเท่านี้ปีนะครับหลังจากจำนวนปีเท่านี้ไปแล้วดำเนินคดีไม่ได้แล้ว เช่นฆ่าคนตายเนี่ยถ้าเราหนีได้20ปีหลังจาก20ปีไปในวันที่1ก็คือดำเนินคดีไม่ได้แล้ว เข้าใจ นะครับพวกนี้มันเป็นเวย์โปรตีนมันต้องมีขอใบอนุญาตนำเข้าเลยใบอนุญาตนำเข้าในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ประมาณว่าเราเนี่ยจะต้องไปดีแคร์สูตร 100% ให้กับอย.ไทยฟังว่าไอสิ่งที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรคราวนี้แบรนด์เวย์ที่ผมสนใจจะนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นแต่บริษัทใหญ่ๆที่เมืองนอกแล้วไอเราไปซื้อ10ถุงเนี่ยและอีเมลไปขอสูตรเขา 100% เนี่ยเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดไปซื้อจากพวกรีเทลเลอร์ครับหมายถึงว่าคนซื้อตามเว็บไซต์ซื้อตามอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่มีเอกสารพวกนี้ให้กับเราอยู่แล้วมันก็เลยต้องนำเข้าแบบมุดเข้ามานะครับมุดเข้ามาก็คือไม่ลงว่าเป็นอาหารเสริมลงว่าเป็นอย่างอื่นผมก็ไปลงเป็นของใช้ส่วนตัวโดยอาศัยว่าเราเคยอยู่เมืองนอกมานะครับแล้วก็หน้าฝรั่งคิดเอาเองแล้วแต่งเรื่องแล้วก็ถ้าเกิดเราลงมาเป็นของใช้ส่วนตัวเนี่ยมันก็น่าจะได้มั้งก็เลยซื้อแล้วก็นำเข้ามาปรากฏมาถึงปุ๊บก็จะโดนจับแต่ว่าเขาก็ไม่จับเขาเห็นเขาก็สงสารเขาก็เลยปล่อยเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ครับก็ประมาณนั้นเพราะว่าไปแบบซื่อๆไม่ได้จ้างชิปปิ้งเคลียร์ไงครั้งแรกก็เคลียร์ของเองเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามีชิปปิ้งนะครับก็คุยกับคนที่เฟรดว่าพอจะรู้จักกับใครที่ศุลกากรไหมอะไรยังไงไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้แต่ในความจริงปุ๊บเนี่ยพอของมาถึงเนี่ยเขาไม่ได้ดูให้หรอกแล้วพอไปออกของเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ดูอาการออกว่าไอ้เนี่ยไม่เคยมาออกของหรอกชีวิตเนี้ยผมก็ไปชุดนักศึกษาแล้วก็เดินแบบเพราะว่าด่านศุลกากรตอนนั้นที่ลาดกระบังมันมีหลายจุดมากผมงงว่ามันต้องไปไหนเอกสารถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าคลองเตยต้องไป13จุดนะก่อนจะออกของได้เหมือนกับว่าพี่เขาก็ถามว่าเอกสารนี้มาไหมเอกสารนั้นมาไหมผมก็บอกว่าไม่ได้เอามาผมก็เลยคุยกับพี่เขาเลยว่าพี่ของผมมันเป็นโปรตีนพี่มันปลอดภัยมันมาจากอเมริกาแต่ว่าผมมันลงมาเป็นของใช้ส่วนตัวบอกแกก่อนแกก็เลยไม่ได้จับเพราะว่าถ้าเกิดไปเปิดแล้วเห็นต่อหน้าเนี่ยแกก็คงจับแล้วแกก็คุยกันในนั้นช่วยกันก็จ่ายเงินไปตามธรรมเนียมผมพูดอย่างนี้ได้เลยพี่แบบชิวๆอย่างนี้เลยผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบตอนนี้ในเน็ตยังมีโพสต์กันอยู่เลยเคยเห็นคนที่รับเคลียร์ของเข้าเป็นกิโลไหมใช่ไอ้พวกนี้ผิดหมดศุลกากรเนี่ยไม่เคยมีหลักเคลียร์ของเป็นกิโลนะถ้ารับเคลียร์ของอะไรก็ได้เป็นกิโลเนี่ยแปลว่าพวกนั้นเนี่ยยอมรับแล้วนะว่าทำผิดกฎหมายเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วเท่าไหร่นะ22ปีใช่ไหมครับอันนี้จริงๆ10ปีก็พูดได้ละเพราะว่าถ้าโทษไม่เกินกี่ปีมันก็ต้องไปดูว่าข้อหาอะไรที่เขาจะฟ้องแต่ว่าตรงนี้ผมเองก็มองว่าอายุความมันขาดยิ่งกว่าขาดไปแล้วก็ผมก็ไม่ได้จดแวดไม่ได้เสียภาษีไม่ได้อะไรหรอกไอ้พวกนี้ถึงเวลามันก็จะมีครูมาสอนเราเองหมายความว่าพอเราขายของไปเนี่ยสมมติเราไปขายตัดราคาคนอื่นเนี่ยเขาก็จะล่อซื้อเราเอาใบเสร็จเราแล้วก็ไปส่งให้กับสรรพากรดูว่าเนี่ยเขาไม่ออกบินมาตรวจสอบหน่อยสิมาซื้อสินค้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยมาซื้อสินค้าอยู่นี้นะมารับของตรงนี้ประจำเลยไม่มีอย.เราก็จะโดนเจ้าหน้าที่มาจับยึดของพอยึดของมันเสียของมันก็เอาของคืนไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องพยายามค่อยๆหาวิธีทำที่มันถูกต้องขึ้นเรื่อยๆพี่แดนนี่ขายอยู่นานไหมกว่าจะมาเป็นผู้ผลิตแบบว่า
ขายมา3 ปีแบบกองโจรนั่นคือใช้ชื่อบุคคลนี่แหละนำเข้ามาแล้วก็ตอนหลังก็ไปเปิดบริษัท แล้วก็ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายคราวนี้เราก็จะขออยได้ถูกต้องละขายเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ6 ปีได้มันไล่ไปเรื่อยๆเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในภาคพื้นเอเชียอะไรอย่างเงี้ยของยี่ห้อชื่อว่า Dymatize นะครับคราวนี้ Dymatize เนี่ยเขาเนี่ยขายกิจการเขาทิ้งให้กับ Post ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Kellogg's นะฮะอาหารเช้าครับเขาก็มาเทคDymatizeไปแล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนของผู้บริหารพอมันเกิดการเปลี่ยนชุดของผู้บริหารปุ๊บเนี่ยแนวคิดมันก็เปลี่ยนไปพวกเนี้ยเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมาลื้อตั้งโต๊ะใหม่ว่าประเทศนี้จะให้ใครเป็นตัวแทนอย่างเช่น account ผมเนี่ยเขาก็จะดึงขึ้นมาว่าเขาขายคนเนี้ยเขาได้มาจิ้นตามที่เขาต้องการหรือไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้เขาก็จะต้องมาคุยกับผมว่าเขาจะปรับราคาผมขึ้นหรือเขาจะบังคับให้ผมเพิ่มยอดซึ่งไอยอดเนี่ยมันเพิ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราก็โตมาในฐานที่มันสูงมากแล้วแต่ว่าคนพวกนี้เขาก็จะเอาตัวเลขไปทำ feasibility ในจินตนาการของเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยมันไปได้มากกว่านี้อีก x เท่าประเทศฟิลิปปินส์ควรจะไปได้มากกว่านี้มาเลควรจะไปได้มากกว่านี้แล้วก็มาบอกเราว่าให้ทำตัวเลขนี้เราก็บอกว่าเราทำไม่ถึงเขาบอกทำไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยส่วนลดเนี่ยมันต้องรีโมทกลับคราวนี้ส่วนลดที่หายไปส่วนต่างเนี่ยเมื่อเทียบต่อกำไรสุทธิที่ผมเหลืออยู่เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่สูงมากก็เลยมองว่าตั้งแต่Dymatizeเปลี่ยนชุดผู้บริหารใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีความเป็นคอร์ปอเรทจัดๆเลยคือทำอะไรปุ๊บมันบอกปุ๊บมันทำเลยพอมันทำปุ๊บต่อรองอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นจะไม่เหมือนกับชุดเก่าก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็เลยเริ่มทำอาหารเสริมของตัวเองก่อนเริ่มจากของง่ายๆเริ่มจากแอลคาเนทีนเม็ด CLA เม็ดอะไรแบบเนี้ยลองดูว่าเอามาขายคู่กับDymatizeแล้วมันไปได้ไหมก็ไปได้แล้วตอนหลังก็ว่าจ้างโรงงานที่อเมริกาผลิตเวย์เพราะว่าตอนนั้นก็ยังคนไทยเนี่ยยังเชื่อมั่นในสินค้าที่มาจากอเมริกาก็เลยมองว่าถ้าเราทำแบรนด์เราก็ต้องบอกว่ามันมาจากอเมริกาเพื่อให้เวลาที่มันเปลี่ยนจากDymatizeไปเป็นตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่สวิชมากเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแค่ราคาถูกกว่าแล้วตอนหลังค่อยมาเปลี่ยนจากเป็นเจ้าอื่นนะครับหรือว่าเราก็ใช้ USA ยาวก็ผมก็ใช้ USA ไปอยู่มาสัก2 ปีได้ครับคราวนี้พอใช้ USA มันก็มีประเด็นว่า1คือเขาผลิตให้กับหลายเจ้าบางทีเขาก็ผลิตของให้กับเราไม่ทัน2เรื่องราคาเนี่ยจริงๆราคาที่เขาให้มันโอเคนะแต่ว่าในเรื่องของ R&D เนี่ยเขาไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตรับจ้าง OEM เขาก็พยายามที่จะ stay lean มากๆเวลาจะพัฒนาสูตรหนึ่งมันอาจจะใช้เวลาแบบ9 เดือนถ้าเราทำที่ไทยเนี่ยเทียบกันนะ2 อาทิตย์จบแล้วก็ลิ้นของ R&D เขาอะมันไม่มีความเข้าใจในรสชาติคนไทยเช่นรสช็อกโกแลตไม่ใช่ปัญหาแต่รสชาไทยเนี่ยเป็นปัญหามากเคยให้เขาทำชาไทยแล้วเขาเอารสซินนามอนมาให้กินเพราะว่านี่คือชาไทยเขาขนาดว่าให้ยี่ห้อเลยนะให้ยี่ห้อให้ไปซื้อในห้างที่อเมริกาหรือว่ารสทุเรียนอย่างเงี้ย R&D เขากินไม่ได้แม้แต่คนเดียวเพราะเขาไม่มี R&D ที่เป็นเอเชียและกินทุเรียนได้มันก็จะมีความลำบากมากในการจะ approve แต่ละอย่างก็เลยมองว่าผมมันมีที่อยู่ใกล้ๆกับคลังสินค้าเอาไว้เก็บเครื่องกำลังกายผมก็เลยดูว่าผมอยากจะลองผลิตเวย์เองก็ไปตั้งโรงงานก็เลยไปดูพวกเรื่องเกี่ยวกับ BOI ส่งเสริมการลงทุนที่มันยกเว้นภาษีนิติบุคคลแล้วก็ภาษีเงินปันผลแล้วก็เอาไปสร้างโรงงานมันก็จะได้ประโยชน์1ละเราสามารถผลิตได้ flexible ขึ้นเพราะเป็นโรงงานเราเอง2เรื่องนำเข้าเนี่ยเราจะมีปัญหากับศุลกากรน้อยลงมากต้องบอกว่าเวลานำเข้าเนี่ยถ้าสินค้ามาเป็นสำเร็จรูปศุลกากรจะตีความได้กว้างมากแล้วเราจะเถียงกับเขาได้ยากวิธีเดียวที่เราจะเถียงชนะเขาเนี่ยคือเราต้องทำหนังสือแทงเข้าไปที่กองพิกัดว่าสินค้าตัวนี้ให้กองพิกัดตีมาเลยว่าเป็นไรแล้วกองพิกัดเนี่ยเมื่อตีมาแล้วถือว่าปิดปากไม่ตรวจเพราะว่าถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่การตีกองพิกัดบางทีก็ไม่ได้เป็นคุณกับเราเพราะว่าสมมติในตรวจปกติเนี่ยคิดเราอยู่พิกัด 5% เพราะเขามองมันเข้า5ไปถามกองพิกัดอาจจะ10 20 25ก็ได้แต่ว่าพอนำเข้าเป็นวัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบมันมีความนิ่งมันไม่มีส่วนผสมอื่นๆเวมันก็เวพิกัดนี้เลยแต่ถ้าเกิดเวโปรตีนรสช็อกโกแลตมันมีเวโปรตีนมีโกโก้มีสารให้ความหวานรวมกันเนี่ยมันก็จะไปเข้าพิกัดเป็นโกโก้ก็ได้ก็โดน 10% ถ้าตีเป็นเวก็3ถ้าไปตีเป็นอย่างอื่นมันก็จะแพงขึ้นไปอีกมันมีความซับซ้อนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นเบี้ยบ้างเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาในเชิงข้อกฎหมายเนี่ยหรือข้อเท็จจริงเนี่ยเราไปเถียงเขาก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยดุลพินิจเนี่ยมันอยู่กับเขาพอดุลพินิจอยู่กับเขาปุ๊บสุดท้ายเราชนะแต่ว่าถ้าตามหลักเนี่ยผม
เข้าใจว่าเขากักของเราได้45 วันนะ อืม ก็เขาก็ไม่ปล่อยอะเขาก็มีดุลพินิจเขามองแบบนี้ เรามอง อืม อีกแบบหนึ่งก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันทำแบบนี้รู้สึกว่ามันคลีนเราก็ไปให้กองพิกัดชี้ทีละตัวเลยว่ารอแมทตัวเนี้ยเข้าพิกัดไหนเข้าพิกัดไหน อ่าฮะ แค่ชี้เวย์ได้ตัวเดียวก็ผลิตเวย์ได้20 รถละแล้วก็มาสร้างโรงงานที่เมืองไทยนะครับสร้างเป็นคีนรูมคือโรงงานอาหารเนี่ยปกติในประเทศไทยเนี่ยเขาก็แค่แบบว่าคุณสร้างคุณไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ อืม แต่ว่า ครับ ขอให้แค่ถูกสุขลักษณะ ตอนนี้ถ้ามีแอร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็ดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอย่าง เก็บ พว รั ก กษา เวย์เนี่ยมันไม่ชอบร้อน พอร้อนมันก็มีกลิ่นง่ายถูกไหม ครับ ที่ผมต้องทำเป็นคีนรูมเนี่ยเพราะว่ามันทำให้อากาศในนั้นนะมันสะอาด ซึ่งไออากาศสะอาดเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต่อการผลิตเวย์แต่มันจะช่วยกรองกลิ่นอื่นๆ ที่อยู่รอบๆโรงงานเราได้ เช่น สมมุติว่าบางทีเนี่ยผมอยู่สมุทรปราการ ครับ พอฝนตกทีเนี่ยมันจะมีบ่อขยะมหาศาลเลย อ่า แล้วกลิ่นเนี่ยมันจะลอยมา อ่า คราวเนี้ยถ้าโรงงานไหนไม่มีไอ้ระบบกรองอากาศคีนรูมตัวเนี้ยสินค้าของเขาอ่ะมันก็จะผสมไปกับไอ้กลิ่นกรองขยะเนี่ย อ้าวเข้าไปอา ถ้า หา เขา ร ผลิต จบเลย ใช่คือหน้าฝนก็คือปิดไปเลยผลิตไม่ได้เนี่ย นั่น ถูกไหมฮะ ใช่ใช่ ก็เลยทำคีนรูมเพราะเหตุผลนั้น ถามเป็นความรู้ได้ไหมฮะไอ้คีนรูมเนี่ยทำขึ้นมามันลงทุนเยอะไหมครับ เทียบกับถ้าไม่มีห้องแอร์ไม่มีการกรอง แตกต่างกันนะตารางเมตรละประมาณ 20,000 บาทครับเพราะว่ามันต้องดูเป็นคีนรูมคลาสไหน อันนี้เป็นคีนรูมคลาสดีเนาะคีนรูมมีอยู่4คลาสนะฮะถ้าท่องง่ายๆก็แสนหมื่นพันร้อยแสนเนี่ยเอาไว้ผลิตยาเม็ดหมื่นก็ยังไว้ผลิตยาเม็ดเหมือนกัน แล้วก็พันเนี่ยผลิตยาฉีดละส่วนร้อยเนี่ยผลิตยาฉีดเหมือนกันแต่จะเป็นจุด CCP เท่านั้นคือจุดที่ต้องการการปนเปื้อนน้อยๆเท่านั้น เช่นจังหวะตอนจะฟิลเพราะว่ายาเนี่ยไปฆ่าเชื้อมาแล้วกำลังจะฟิลแต่ว่าข้างนอกเท่าไหร่ก็ล้านหนึ่งพอไปอยู่ในนั้นมันก็แสนหนึ่งก็คือมันก็น้อยลง10 เท่า พอมาขายแบรนด์ของตัวเองเนี่ยกับสวิชที่เราเคยเอาแบรนด์คนอื่นเข้ามาเนี่ยมันแบบว่ายอดมันเปลี่ยนแบบว่ากระชากเลยไหมครับมันเราต้องมั่นใจขนาดไหนแล้วถึงแบบว่าเฮ้ยโอเคเราตัดอันเดิมแล้วเราจะมาเป็นอันใหม่แล้วตรงนี้โปรเซสนี่ยากไหมพี่หรือว่าง่ายห ก็ รือยังไง อย่างที่บอกตอนแรกๆก็ค่อยๆเปลี่ยนก่อนฮะลองจากตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่เวย์แล้วก็มันก็ไปได้ ต้องบอกว่าช่วงนั้นน่ะจริงๆผมว่าเว็บผมอะทำเรื่องพวกการเขียนสรรพคุณสินค้าดี เวลาลูกค้าอ่านเนี่ยแล้วเขาซื้อเป็นโปรโมชั่นเซตเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเพราะตัวสินค้า แต่เขาซื้อเพราะว่าเขาอ่านว่าในเซตเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไร ช่วงที่ผมเริ่มออกมาฉีกเสื้อเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณปี 2015 ซึ่งคือช่วงเวลาที่ผมเปิดตัวแบรนด์ตัวนี้แหละ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะใช้นักกีฬา แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่สามารถสื่อสารกับนักกีฬารู้เรื่อง คือต้องบอกว่านักกีฬาเพาะกายบางคนเนี่ยเขาจะมีความบ้านๆมากเลยเขาก็จะถ่ายรูปสินค้าแล้วเขาก็จะเบ่งกล้ามผมใช้ตัวนี้คราวนี้แอดแบบเนี้ยมันเวิร์กเมื่อสมัยแบบ30 ปีก่อนของตอนนั้นนะแต่ว่าถึงเวลานะประมาณช่วงปี 2014-2015 มันไม่เวิร์กอะไรแบบนั้น ครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดผมไดเอทนะครับแล้วผมออกมาพูดกับลูกค้าเองเนี่ยมันน่าจะเล่าเมสเสจได้หมดกว่า ก็เลยเริ่มไดเอทออกมาทำคลิปเล่าไปอันที่1อันที่2อันที่3ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เหมือนกับว่าติดเป็นกระแสขึ้นมาเองไอการฉีกเสื้อเนี่ยจริงๆมันไม่ได้คิดมาก่อนนะแต่ว่า ฟิลมันได้ พอมันจะจบคลิปอ่ะ ฟิลได้ มันไม่รู้จะจบยังไง เออ แล้วมันหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวบอกว่าคลิปนี้จบแล้ว เออ ก็คือการฉีกเสื้อ ชี้แล้วแบบเป็นภาพแบบว่าเป็นภาพจำเลยนะแบบไอคอนิก11 ปีจาก 2015 พี่ประมาณตอนนั้น เอาตรงๆว่าเมื่อก่อนอ่ะ ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบว่าจะออกกำลังกายหรือจะกิน ครับ เวย์อะไรเงี้ยแต่คือถ้าเป็นเห็นพี่ฉีกเสื้อเนี่ยคือรู้ว่าอันนี้คือเวย์แบบว่ามันติดตามาก เป็นสุดยอดมาร์เก็ตติ้งนะ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่แบบวางแผนมาล้ำลึกไหมหรือว่ามันก็ทำออกมาจากใจแล้วมันก็ ไม่ได้วางแผนครับมันก็คงเหมือนน้องตอนที่ทำรายการน้องก็เห็นไอเดียแล้วก็ดูใช่ไหมแล้วก็ลองทำไปดูทำแล้วก็ปรับทำแล้วก็ปรับ ลองทำ ผมก็เหมือนกัน เออ คือคลิปแรกที่ผมฉีกเสื้อจริงๆเลยเนี่ยนะครับผมว่าจ้างโปรแกรมเมอร์แปลกไหมไม่ได้คุยกับลูกค้าด้วยนะเหมือนว่าช่วงนั้นน่ะบริษัทผมอ่ะเป็นแรกๆในประเทศไทยเลยที่ทำอีคอมเต็มรูปแล้วผมก็อยากจะจ้างโปรแกรมเมอร์ที่มีความสามารถมาผมก็เลยจัดแข่งที่เรียกว่าแฮกเกอร์ทอนก็คือเหมือนกับว่าให้คนที่เขาอยู่สาย security ครับมาสร้างโจทย์แล้วก็เกณฑ์โปรแกรมเมอร์มา แข่ง แล้วก็แฮกใครแฮกได้ก็รู้สึกจะได้เงินผมจำไม่ได้แล้วว่าที่1-2 แสนหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็เป็นที่ตื่นเต้นของวงการในสมัยนั้นมากแล้วก็จะได้รับเข้าทำงานฟิตเวย์อะไรแบบเนี้ยคราวเนี้ยมันก็จะมีรางวัลที่มันเล็กกว่านั้นแล้วสมัยนั้นหูฟังยี่ห้อบีทมันดังผมก็ซื้อหูฟังยี่ห้อบีทนี่แหละมา5 รางวัลก็คือจะให้โปรแกรมเมอร์คนที่2ที่3ที่4ที่5อะไรเงี้ยได้แล้วก็จะทำคลิปออกมาเล่าถึงแฮกเกอร์ทอนตัวเนี้ยแล้วก็เล่าไปเล่ามาก็แบบจำได้เลยตอนนั้นวิศวะคณิตกรแบบอะไรเงี้ยครับนั่นอะไรแล้วก็ฉีกเสื้อก็เลยเป็นคลิปแรกนั้น น่าจะเสียเสื้อไปหลายร้อยตัวแล้วนะพี่แดนนี่ชีวิต หลายร้อยตัวแล้วก็มีคนบอกว่าเสื้อเปลืองนะครับ แต่ว่าผมอ่ะเคยไปคุยกับโอกิวีนะ ฮะ แล้วโอกิวีเนี่ยคิดค่าทำโลโก้6 วิ 6 ล้าน โอ้ โมชั่นกราฟิกสมัยปี 2013 6 วิ
วิละล้านอ่ะ วิละล้าน แล้วผมก็ โอ้ นั่งคิดว่าแต่เสื้อผมตัว150อ่ะก็ไม่ต้องคิดอ่ะ ฉีกเสื้อดีกว่า แต่ว่าพี่แดนนี่มาวันนี้นี่คือเรียกว่ามาถึงจุดที่เราคาดหวังแล้วไหมหรือว่าฟิตเวย์มันต้องไปแบบ ผม ขึ้นไป ต้องไป ตี กว่านี้เยอะ ต้องไป ไป ต้องไป กว่านี้ ตี เยอะ กับไอ้แบรนด์ต่างชาติเลยเราอยากทำขนาดนั้น ใช่ นี่คือเป้าหมาย ครับจริงๆ บริษัทที่ไม่ธรรมดาจริงๆที่ผมมองนะก็คือ iHerb กับ MyProtein iHerb เขาก็จะเป็นเว็บขายอาหารเสริมที่บริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็ตลาดเขาส่วนใหญ่จะเป็น international เขาก็จะมีแบรนด์ประมาณสัก 3-4 หมื่นแบรนด์เลยรับทุกแบรนด์มาแล้วก็ขายหมดแล้วก็มี house brand เป็นของตัวเองด้วยแล้วก็คีย์ของเขาก็คือทำ cross border e-commerce เป็นหลักคือโลกสมัยเนี้ยมันจะต่อไปในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการผ่อนผันปริมาณการนำเข้าให้สูงขึ้นได้ เช่นปกติแต่ก่อนนำเวย์เข้าได้1 กิโลนะครับต่อไปอาจจะบอกว่าเฮ้ยต่อคน10 กิโลได้เลยมันก็ทำให้เหมือนแบบว่ามันไม่ติดกำแพงของแต่ละประเทศไง อืม ต่างชาติก็สามารถเข้ามาที่เราได้เราก็สามารถไปที่คนอื่นได้ ครับ อารมณ์เหมือนของที่มาจากจีนตอนเนี้ยแต่ว่าพอพวกมันเป็นพวกเครื่องสำอางกับพวกฟู้ดเนี่ยจริงๆมันยังติดในเรื่องของกฎหมายอาหารและกฎหมายเครื่องสำอางอยู่ ครับ แต่ว่าเหมือนรัฐเขาก็พยายามจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในทุกๆปีว่าไอ้แคตตากรีนี้แคตตากรีนี้จะปรับปริมาณการนำเข้าเนี่ยให้มันสูงขึ้นเวฟให้คนสามารถคอนซูมจากนอกประเทศได้ ครับ แล้วมันจะทำให้ตลาดเนี่ยโต แล้วปัจจุบันนี่ฟิตเวย์ขายในประเทศไหนบ้างครับ นอกจากประเทศไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นพี่แดนนี่ก็บอกว่าเคยเป็น เวียดนามมาเลเซียพม่าครับเป็นหลัก เริ่มไปแล้ ดู ว ไบมีนิดหน่อย แบบว่ามีจุดขายเลยไหมว่าทำไมของเรามันถึงแตกต่าง ผลแลบอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลยฟิตเวย์เป็นแบรนด์ที่ไม่มีลูกเล่นเวลาเราขายเวก็เป็นเวปกติธรรมดาขายแอสตาก็เป็นแอสตาปกติธรรมดาฟิชออยล์ปกติธรรมดาแต่ว่ามันมีแอสตามันมีฟิชออยล์แล้วมันมีเวอยู่ในนั้นจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อาศัยว่าเราใช้เทรดมาร์กมันเลยดีแต่เราอาศัยผลแลบแล้วก็วิทยาศาสตร์เป็นตัวยืนยันผมมาตรวจแลบมาตั้งแต่ปี2012 แล้วจริงๆแล้วนะแต่ว่าที่ผมมีผลแลบ amino acid breakdown นะฮะที่เขาเป็นประเด็นกันว่าเฮ้ยวิธีการปลอมโปรตีนด้วยการ spiking เนี่ยผมมีผลแลบเนี่ยที่ผมหาเจอเป็นหลักฐานเนี่ยปี 2013 หมายถึงว่าผมเริ่มตรวจตั้งแต่ปี 2013 ครับ ใน amino acid breakdown นะแต่ถ้าตรวจไนโตรเจนเนี่ยผมตรวจแต่ปี 2010 แล้วคือผมเชื่อมาตลอดแล้วผมโดนโจมตีด้วยว่าผมมาขายของปลอมเพราะคนเนี่ยจะไม่ชอบผมเยอะมากเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มขายเวย์ผมก็ไม่ได้เป็นคนแรก ครับ มันก็จะมีเจ้าที่ขายเวย์อยู่ประมาณสัก3-4 เจ้า แล้ว 3-4 เจ้าเนี่ยเขาก็จะโทรมาคุยกับผมว่าให้ผมเนี่ยหัวราคากันเนี่ยเขาคือ3เจ้านั่นเนี่ยเขาก็คุยกันว่าไอ้ถุงที่ซื้อมาถุงละ 1,500 เนี่ยเขาจะขายถุงละ 6,500 กัน ครับ แล้วผมเนี่ยก็ไปตั้งบนเว็บไซต์ว่า 3,900 สักพักหนึ่งเนี่ยพวกนี้เขาก็จะโทรมา แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ปรับราคาขึ้นให้หน่อยเขาจะคุยดีๆนะตอนแรกนะแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเรามาแข่งกันเองเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือลูกค้านะ ใช่เลย ซึ่งเขาบอกว่าทำแบบนั้นอ่ะมันก็เหมือนกับเฉือนเนื้อกันเองอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า ทำตลาดพัง พี่อ่ะขายอยู่เดือนละ100 ชิ้นถ้าแดนนี่มาตัดราคาพี่ชิ้นละ 2,000 บาทพี่ก็หายแล้วเดือนละ 200,000 แล้วแดนนี่ก็หายไป 200,000 แดนนี่ว่าคุ้มไหมล่ะแดนนี่อาจจะยังทำมาไม่นานนะมันมีต้นทุนนู้นต้นทุนนี้ต้นทุนนั้น ครับ แต่ว่าผมเองอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งนะคือผมซื้อมาเนี่ยรวมทุกอย่างเนี่ยรวมค่าเคลียร์ด้วยนะก็ 1,500 แล้วผมก็ขาย 3,900 มันก็เฮลตี้มาจิ้นแบบสุดๆแล้วอ่ะโอเคก็100%นิด ครับซึ่งผมก็มองว่าถ้าเราขายแพงกว่านี้สุดท้ายวันหนึ่งมันก็จะมีคนที่เอาเข้ามา แล้วก็ขายถูกลงไปอีกเอาเข้ามาแล้วขายถูกลงไปอีกแล้วก็จะเสียลูกค้าไป ก็เลยทำให้มีคนกลุ่มเนี้ยเขาไม่ชอบเขาก็เลยมาโจมตีว่าไอ้ของผมที่มันขายได้ราคาเนี้ยเพราะมันปลอมของเขาเนี่ยจริง ๆพี่โดนบ่อยไหมโดนโจมตีบ่อยไหมเหตุการณ์ที่ต้องเจอเรื่องดราม่า บ่อยครับบ่อยแล้วก็หลายรอบด้วย ผมถามเพิ่มได้ไหมครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมาจากคนที่ทำธุรกิจแนวนี้เหมือนกันแล้วก็พอเริ่มโตมันก็จะมีศัตรูที่อื่นที่ผมได้ยินมามันจะโหดกว่านี้มากคือบางที่ก็คือมีแบบว่ายิงขู่หรือแบบบางคนก็ต้องจ้างบอดี้การ์ดอะไรแบบนั้นเลยต้องมีทีมบอดี้การ์ดดูตลอดเวลาจะไปไหนมาไหนทีมบอดี้การ์ดจะเป็นคนจัดการอันนี้มีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับยังไม่มีแบบว่ามายิงขู่นะครับมีแต่ว่ามีคนโทรมาหาว่าตอนนี้กำลังจ้างคนจะมาเก็บนะครับแต่ว่าโดนยิงขู่เนี่ยยังไม่เคยแล้วพี่ทำไงครับมันจะมาเก็บแล้วเราทำไงอ่ะทำอะไรไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็ไม่มามันก็เป็นบลัฟแล้วก็ฉีกเสื้อแบบแม่สู้แม่งเลยเหรอมันก็เป็นบลัฟเป็นบลัฟนะพวกนี้มีบลัฟเยอะบลัฟมาขอเงินก็มีนะฮะมีอีเมลมาอย่างเงี้ยบอกว่ารู้มาตลอดว่าเราเนี่ยทำเรื่องผิดกฎหมายเราไม่จ่ายภาษีขอให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้ภายในเวลาวันนี้ไม่อย่างนั้นจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จริงๆก็ผิดรีดเอาทรัพย์
อืม เรื่องปวดหัวของคนทำธุรกิจ แต่ว่าเขาก็ แล้ว น่า ก็ จะ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะมีครูมาให้เราได้เรียนรู้ก็คือล่อซื้อออกบินไม่ออกบิน แต่ก่อนแวดผมก็ไม่ได้จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอย่างเงี้ย ครับ เหมือนกับ 99.99% ในประเทศไทยนะครับ อืม แต่ตอนหลังเนี่ยก็คือทำให้มันถูกต้องหมด อ่า หรือศุลกากรก็เหมือนกันศุลกากรมันก็จะมีอารมณ์ว่า อย่างเช่น เนี่ยเรารู้ว่าคนเนี้ยโกดังอยู่นี้ใช่ไหมเราก็ไปรู้มาว่าเนี่ยเขาเอาของเข้ามาที่ท่านี้ ถ้ายิ่งรู้ชื่อบริษัทเนี่ยยิ่งง่ายเนี่ยเขียนเป็นขอรางวัลนำจับ แล้วก็จะไปแจ้งว่า เดี๋ยวจะมีของผิดกฎหมายนะ เข้ามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย อื มีคู่แข่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ เพราะว่าเขาแจ้งแล้วเขาได้รางวัลนำจับด้วยนะ เดี๋ยวนะต่อให้มันจะเป็นของถูกกฎหมาย แต่ว่าถ้าเขาไปแจ้งว่าจะมีของผิดกฎหมายเข้ามาตามหลักเขาก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจอะไรอย่างนี้เหรอ แบบ ใช่ นี้ป่ะ แต่ ฮะ ว่าตอนนั้นผมนำเข้าผิดไงไม่มีใบอนุญาตไง เป็นการแกล้งกันทางธุรกิจอะไรแบบนี้ ใช่ เพราะว่า อืม ทุกเจ้ามันก็รู้กันหมดว่าผิดทุกเจ้าอย่างเงี้ย อย่างเช่น อืม ถ้าเกิดผมดูเวย์เมืองนอกตอนเนี้ยผมก็รู้เลยว่าเจ้าเนี้ยผิดชัวร์ อืม ผิดในที่นี้คืออาจจะนำเข้ามาถูก แต่ขึ้นทะเบียนอาหารเท็จ ขึ้นทะเบียนเท็จคืออย่างนี้ สมมุติว่าผมเอาอาหารเสริมเข้ามาจากอเมริกา อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เสรีมากอินกรีเดียนคุณจะใส่อะไรก็ได้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนก็จะชอบเพื่อเหตุผลนั้น พวกเนี้ยมันก็กลัวโดนเจ้าหน้าที่จับ มันก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนอาหารไว้ ปรากฏว่าไอ้ส่วนผสมพวกนี้มันขึ้นไม่ได้เลย สมมติมีอยู่5ตัว มีแค่ตัวเดียวที่มันผ่านในประเทศไทย มันก็จะต้องไปขึ้นไว้ว่ามีตัวนี้แค่ตัวเดียว แล้วก็ใส่ชื่ออื่นๆลงไป ครับ ที่เป็นชื่อหลอก อืม ที่เมืองไทยให้ อืม แล้วก็ได้เลขทะเบียนมา ฉะนั้นพอเราดูผิวเผินเนี่ย ก็บอกให้ตัวนี้มีออย เวลาที่เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรสมัยก่อนดูเนี่ย ก็โอเคตัวนี้มีออย มันก็จะพอที่จะต่อรองแล้วก็คุยได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยเขาไม่เชี่ยวชาญเรื่องของอาหาร วันหนึ่งเนี่ยเขารับของหลายแบบมาก มันก็เลยมีคนที่ทำแบบนี้ แต่ตอนหลังเนี่ยระบบรัฐเขาก็เปลี่ยนไป ออยเนี่ยเขาก็ไปตั้งหน่วยงานแยกในกรมศุลเขาเองเลย แล้วก็ให้ผู้ประกอบการทุกคนที่จะนำเข้าอาหารเสริมเนี่ยคีย์ข้อมูลไว้ล่วงหน้า ว่าจะเอาอาหารเสริมรายการไหนเข้ามาบ้าง แล้วถึงเวลาเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมศุลนะจะสุ่มตรวจสินค้า แล้วถ้าเกิดเขาไม่แน่ใจเนี่ยเขาก็จะส่งหาเจ้าหน้าที่ออย เจ้าที่ออยก็จะเอามาดูเฮ้ยฉลากจากเมืองนอกเขียนว่ามี5ตัวนี้นี่นะ แต่ทำไมในใบอนุญาตสูตรคุณน่ะที่คุณขึ้นทะเบียนไว้มีแค่ตัวเดียว อย่างนี้มันก็ไม่ตรงสิฉะนั้นคนที่มีเลขออยแบบเนี้ยเขาก็ต้องไปจ่ายตังค์เจ้าที่กรมศุลว่าไม่แทงถามออยได้ไหมเพราะมันเป็นดุลพินิจของเจ้าที่ในตรวจว่าจะแทงไปถามออยไหมเวลานำเข้าอาหารเสริมจากเมืองนอกมันจะมีประเด็นประมาณนี้ตลอด เรื่องนี้ก็ไม่ได้ดูเหมือนจะปวดหัวกว่าไอ้ดราม่าล่าสุดที่เป็นของกูรูเช็คใช่ไหม ปวดหัวกว่าเยอะ ปวดหัวกว่าเยอะ ใจแข็งแค่ไหนมันก็ต้องบอกว่ามันก็จะนอนไม่หลับ มันมีความไม่แน่นอนน่ะแล้วก็ตำรวจก็มาวุ่นวายเต็มไปหมด เราจะทำอะไรบางทีมันก็ไม่ถูกทุกอย่างมันก็พันกันไปหมดอย่างเงี้ยเลขทะเบียนก็ไม่ถูกต้องภาษีก็ไม่ได้เสียถึงเวลาจะออกมาบอกเฮ้ยสินค้าตัวเองไม่มีปัญหามันก็จะโดนขุดแผนอื่นขึ้นมาแล้วประเด็นนี้ล่ะแล้วประเด็นนั้นล่ะคราวนี้ว่าพอมาทำให้มันถูกต้องพอเราผลิตเองปัญหาพวกนี้มันก็หายไปหมดแต่มันก็มีปัญหาอีกด้านหนึ่งอีกแทนเพราะว่าตอนนี้เราต้องมาเป็นคนผลิตแล้วไงมันก็ technically challenging ต้องชอบทำ แล้วก็ภาษีมันก็เยอะนะถูกไหมอย่างผมไม่ได้มีเจตนาโม้นะครับแต่ว่าสมมติงบการเงินผมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันประมาณ 1,160 ล้านรายได้นะฮะถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้เสียแวตผมก็จะประหยัดได้คร่าวๆก็ 7% ของตรงนั้นนะผมก็จะประหยัดไปได้ปีละ70 ล้านโดยที่ลูกค้าก็จ่ายเงินเท่าเดิมหรืออะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเพราะแวตจริงๆที่มันจะไปเสียเนี่ยมันจะเสียน้อยมากแล้วบริษัทแบบนี้เยอะในประเทศไทยก็คือหมายความว่าลักษณะของบริษัทพวกนี้มันจะเป็นบริษัทที่ขาดทุนต่อเนื่องแต่ยังทำอยู่มันเป็นหลักความจริงที่มันอยู่ในประเทศไทยนะฮะเราไปกินร้านอาหารข้างทางก็ได้แล้วเราก็ลองบอกเขาว่าพี่ขอใบกำกับหน่อยมันก็ไม่มี ผมเคยทำนะเขามีให้แต่ว่าพวกนี้เขาจะเลือกออกเฉพาะคนถ้ามีคนไหนไปขอเขาก็ออกแล้วเขาก็จะจดเอาไว้ว่ามันมีการออกไปในบินนี้ถึงเวลาเขาส่งสำนักงานบัญชีเนี่ยเขาก็จะต้องส่งบินของเราไปด้วยเพื่อให้เวลาที่เราไปใช้บินภาษีเนี่ยเคลมเนี่ยแล้วทางฝั่งตัวเองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาคือการหลบแวตเนี่ยมันมี2แบบ1ไม่ไปจดเลยไม่จ่ายเลยแบบเนี้ยคนปกติไม่ค่อยทำเพราะคนปกติรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยพวกนั้นต้องเป็นอาชญากรแบบมืออาชีพจริงๆเลยใช่คือถ้าไม่จดมันโดน คนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะไปจดทะเบียนให้มันมีไว้หน่อยว่ามีจดแวตแล้วก็ส่งบางบินอันนี้คือความเป็นจริงอย่างเช่นเนี่ยผมโดนคู่แข่งทักเข้ามาว่าเอ้ยขอบินหน่อยผมก็ออกบินให้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่จริงๆกฎหมายบอกไว้ว่าคุณต้องออกทุกบินถูกไหมครับฉะนั้นเราเข้าเซเว่นเราจะเห็นเราจะเอาไม่เอาเขาก็จะให้ใบเสร็จเราอยู่นั่นแหละผมถามนิดนึงครับเท่าที่ฟังมาเนี่ย
มันเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่พี่เริ่มทำตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วมาถึงตอนเนี้ยมันฟังดูราบรื่นคือในมุมของคนฟังนะมันมีจังหวะไหนไหมที่มันแบบเป็นเรียกว่าพายุลูกใหญ่เลยที่แบบไอ้ชิมไม่ไหวแล้วว่ากูอยากจะเลิกทำแล้วว่าหรือว่ามันจะล้มละลายมีไหมถ้าเอาที่พี่นึกได้มันไม่น่าจะแบบว่าง่ายอย่างนั้นไหมพี่หรือไงส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาคนมากกว่าปัญหาพนักงานมากกว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะเช่นมีโปรแกรมเมอร์จะยึดเว็บไซต์ไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเว็บไซต์มันเป็นช่องทางหลักของเราแต่ทางธุรกิจก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็คือมาแบบว่าโอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเป็นปัญหาธุรกิจไงเพราะว่าถ้ามันยึดเว็บไซต์ไปก็ธุรกิจมันก็ดับไปเลยคือการที่ก็มีเรื่องเวปอมเหรอใช่โดนโจมตีเรื่องเวปอมเพราะว่าทุกเจ้าก็ลงขันกันโจมตีอันนี้คืออันเดียวกับอันล่าสุดไม่คนละอันกันไม่ใช่อันล่าสุดนี่ยังถือว่าเบาโอ้แล้วคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะบางทีคนมันไม่สนใจความจริงถ้าสมมุติว่าเขามาโจมตีแล้วคนเชื่อเยอะๆมันก็ส่งผลกระทบจริงๆกับรายได้ของตอนนั้นต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคือคนในวงการเล่นกล้ามเนี่ยมีกลุ่มมีพรรคมีพวกกันนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทกับคนในวงการนี้กับใครเป็นพิเศษถูกไหมฮะเหมือนกับผมก็ทำการค้าปลีกแล้วก็เป็นคนคล้ายๆกับว่ายอมหักไม่ยอมงออย่างเงี้ยผมชอบใครผมก็คุยกับคนนั้นนะครับผมไม่ชอบใครผมก็จะไม่แกล้งแสดงออกว่าผมคุยได้คราวนี้ในวงการเพาะกายสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีเพาะกายที่เขาอายุเยอะกว่าเราและเขาก็ต้องการให้เราเข้าหาเขาแบบเคารพเขานะครับผมก็มองว่าไอ้สิ่งที่เขาทำน่ะมันไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นสายในสมาคมในอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่ไหว้เขาไม่ทักเขาจุดเริ่มต้นมันก็จะเริ่มจากประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะเริ่มจากป้าเนี่ยแดนนี่เป็นคนแบบนี้แล้วก็มีคนที่มาขายเวย์คนขายเวย์คนเนี้ยเขาก็ขายโปรตีนเนี่ยต่ำกว่าฉลากเนี่ยไปประมาณ 50% แล้วผมเนี่ยก็เอาไปตรวจแลบสมัยนู้นเลยนะแล้วก็ส่งบอกเจ้าของเว็บบอร์ดเพราะว่าคนนี้เขาขายในเว็บบอร์ดผมก็ขายในเว็บบอร์ดนี่เหมือนกันคนเนี้ยเขาทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลแล้วก็เป็นคนออกมาแฉตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าโปรตีนเขาตก 50% จริงและเขาขอโอนเงินคืนลูกค้า 50% คือโปรตีนเคมว่ามี90แต่ความจริงมี45เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดโอนมา 2,000 เดี๋ยวคืนได้ 1,000 นะครับก็ได้ไปครึ่งนึงแล้วคราวนี้ว่าคนเนี้ยจริงๆแกผมไม่อยากพูดชื่อแกเรื่องมันผ่านมานานแล้วแต่แกเป็นคนที่เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนไม่ตัดสินคนเป็นคนเข้ากับคนได้อะไรเงี้ยครับแกก็เลยมีพรรคพวกประมาณนึงคราวนี้ไอ้พรรคพวกกลุ่มเนี้ยมันก็สะสมตัวแล้วก็ก่อขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ๆไอ้กลุ่มใหญ่ๆเนี้ยก็เลยมาตั้งกลุ่มใน Facebook ขึ้นมากลุ่มนึงแล้วก็เอาสินค้าฟิตเวย์เนี่ยไปโพสต์แบบในนั้นเสียหายแล้วถ้ามีใครก็ตามเนี่ยที่มาในเพจฟิตเวย์แล้วชมสินค้าฟิตเวย์นะคนกลุ่มนี้ก็จะลุมทักไปหาอินบ็อกซ์แล้วก็ไปพูดเรื่องลบๆเกี่ยวกับสินค้าฟิตเวย์คนนี้ฟังประมาณว่าไปบอกลูกค้าว่ามึงกล้ามกระจอกมึงไม่รู้หรอกมึงโดนแดนนี่หลอกอะไรแบบเนี้ยกูเป็นระดับนักกล้ามอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ลูกค้าก็เหมือนกับแบบว่าเปลี่ยนไปอยู่ข้างนั้นแทนแล้วก็ทำแบบเนี้ยเหมือนก่อกวนธุรกิจอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาก็ไปเจอลูกค้าคนหนึ่งของฟิตเวย์ที่เขามาซื้อสินค้าฟิตเวย์เป็นเด็กมหาลัยคนนี้ก็ถูกคนกลุ่มนี้ชักใยแล้วก็หลอกใช้นะครับแล้วเขาก็ด่าสินค้าฟิตเวย์นู่นนี่นั่นคราวนี้ผมก็เลยฟ้องเด็กคนนี้ว่าหมิ่นประมาทเพราะว่าเด็กคนนี้เปิดชื่อจริงว่าตัวเองคือใครแต่คนที่เหลือเนี่ยมันจะใช้เฟซอวตารคือเด็กเขาโดนชักใยโดนยืมมือมาอีกทีนึงโดนยืมมือมานะครับพอฟ้องเด็กคนนี้ปุ๊บเด็กคนนี้มันก็บอกว่าฟิตเวย์แม่งมีหมายสารมากูแม่งไม่กลัวหรอกเวย์แม่งผสมหมอยอะไรเงี้ยมันก็จะพิมพ์แบบเนี้ยพวกนี้เวลามันออกมารีวิวสินค้าเนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยโปรตีนตัวนี้ผลตกนี้แลบอย่างนี้พอผมเอาผลแลบให้ดูมันก็จะบอกว่าระวังไว้ไอ้นี่มันเป็นอัจฉริยะหมายถึงแดนนี่นะแดนนี่มันเป็นอัจฉริยะมันมีวิธีที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างบนโลกนี้แต่ว่ามันก็จะมีการคุยกันเรื่องตลกด้วยว่ามันเดินไปเห็นข้างบ้านแล้วมองเข้าไปไอ้คนในกลุ่มนี้นะแล้วมองเข้าไปข้างบ้านแล้วเห็นเนี่ยผมเนี่ยกำลังปลอมเวแล้วก็กำลังแปะเวอยู่เลยแล้วมันก็บอกว่าผมมีไร่มันสำปะหลังที่จีน What the fuck ไร่มันสำปะหลังนะเชื่ออะไรเนี่ยเพราะว่าถามว่าเอาไว้ทำอะไรแป้งเนี่ยมันต้องบอกว่าเวผสมแป้งปลูกมันสำปะหลังเอามาสกัดเป็นแป้งแล้วก็เอาแป้งเนี่ยไปใส่กระป๋องแล้วก็ไปแปะฉลากเป็นแดมาไทต์เป็นออปติมัมเป็นอะไรแล้วเอาเข้ามาขายแล้วเวลากินเนี่ยกล้ามก็เลยแฟบแต่ถ้าเกิดกินของแท้กล้ามก็เลยฟูพี่ฟ้องไอ้ขี้นี่ไปอ่ะปกติมีหมอยนั่นแหละที่โดนฟ้องไอเวผสมหมอยเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าผมมาไปเบิกความที่ศาลครั้งแรกในชีวิตผมนะตอนนั้นนะปี56ศาลท่านนี้เป็นผู้หญิงนะท่านนะขึ้นคนเดียวเพราะว่า
ความผิดหมิ่นประมาทเนี่ยโทษมันต่ำโทษมันแค่2 ปีศาลท่านขึ้นคนเดียวแล้วผมก็ต้องอ่านว่า พี่ ผม แป๊บนึ เสี ง ย พี่ หายยังไง ผมขอโทษนะพี่เยี่ยวผมจะแตกแล้วผมขอไปสงบสติอารมณ์แป๊บนึง โดนให้พูดตีผสมหมอยก็เลยไป เยี่ยว หัวเราะ แตก ของจริง อันนี้ที่เล่ามานี่คือเรื่องจริงหมดการโจมตีมันจะแบบมันจะ primitive ครับมันจะไม่ได้โจมตีแบบใช้แฟกต์หรือว่ามีชั้นเชิงอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องตั้งแต่กี่ปีแล้วฮะ นี่น่าจะประมาณปี56มั้ง แล้วไอตอนนั้นที่เขาบอกว่าลุมโจมตีกันแบบเนี้ยกระทบเยอะไหมฮะ ทางตัวเลข ทางตัวเลขจริงต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีทางตัวเลขจะดีขึ้นตลอดนี่มันก็เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจนะคือต้องบอกว่าข้อดีของคนกลุ่มนี้เวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาโจมตีแบบ primitive มากพอเขาบอกว่าเวย์ผสมหน่อยเนี่ยคนมันจะแบบไม่น่าจะใช่เรื่องจริงละถูกไหมเขาถ้าเขาเลือกง่ายๆนะถ้าเขาให้เอาผลแลบออกมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยโปรตีนมันตกไป 50% Photoshop ผลแลบขึ้นมาสักใบหนึ่งก็ได้แล้วสร้างกระแสแบบเนี้ยผมว่าผลเนี่ยมันจะไปกว้างกว่านี้มาก ก็จริง ครับแล้วก็สมัยนั้นมันจะเป็นการใช้วิธีการดูแพคเกจจิ้งสมมุติว่าผมนำเข้าแบรนด์มาใช่ไหมอย่างแดมาไทอย่างเงี้ยบางล็อตเนี่ยเขาก็ใช้ฝาที่เป็นฝาเรียบๆบางล็อตเขาก็ใช้ฝาที่สกรีนคำว่าไดมาไทคนมันก็จะไปบอกว่าไอ้ฝาเรียบเนี่ยของปลอมไอ้ฝาที่สกรีนโลโก้มาเนี่ยของจริงแล้วมันมีอยู่รอบหนึ่งไดมาไทเนี่ยแม่งดันทำช้อนแล้วก็พิมพ์คำว่าไดมาไทบนช้อนนะแต่ว่าสะกดคำว่าไดมาไทผิด อ้าว สะกดว่า DY แล้วก็ AMTIZE ผมไม่ได้เจอนะมันมีคนไปเจอแล้วก็บอกว่าเนี่ยจับได้แล้วว่าฟิตเวย์แม่งปลอมชัวร์เพราะว่าช้อนสะกดผิดไงไอโรงงานที่จีนนั่นน่ะมีอยู่จริงชัวร์ไอโรงงานจีนเนี่ยสะกดช้อนผิด The fuck ครับผมก็เลยส่งอีเมลไปหาเดมาไทก็ทำจดหมายชี้แจงกลับมาว่าช้อนเขาพิมพ์ผิดจริงสินค้าล็อตที่ช้อนพิมพ์ผิดเนี่ยมีส่งไปประเทศไหนบ้างรวมถึงประเทศไทยให้รายละเอียดอย่างเงี้ยพอคนไปเห็นจดหมายชี้แจงเนี้ยมันก็บอกว่ามันเห็นผมไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วหิ้วเงินเนี่ยประมาณ500 ล้านบาท what ขึ้นไปบนเครื่องบินไปที่เดมาไทแล้วก็เอาเงินเนี้ยไปวางเพื่อให้ออกจดหมายใบนี้ออกมามันที่ผมบอกว่าจินตนาการมันจะแบบมันไม่ปกติอ่ะ โอเคฮะ กลับมาต่อเรื่องตอนขึ้นศาลครับ คือจริงๆแล้วตามหลักกฎหมายเขาไม่ให้อ่านนะแต่ว่าอันนั้นศาลเขาอนุโลมอ่ะ ครับ เหมือนว่าเนี่ยหมิ่นประมาทยังไงเสียหายยังไงก็ไปนั่งอ่านฟังแล้วศาลเป็นผู้หญิงแบบอายุน้อยๆหน้าตาแบบน่ารักเนี้ยแล้วต้องไปอ่านผสมเส้นหมอยเนี่ยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เนี่ยที่ผมจำได้เพราะว่าเหตุผลนี่แหละแล้วสุดท้ายคือเขาก็สารภาพกับศาลเขาขอไม่สู้ศาลก็ลงโทษจำคุกแต่ว่ารอแต่ว่าเขาก็ต้องขอโทษด้วยการโฆษณาลงหนังสือพิมพ์3 ฉบับละ3 วันอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็เอาอันนั้นโพสต์ขึ้นหลังจากนั้นมาก็ไม่มีกลุ่มนี้ก็หายไปละเพราะว่าต้องบอกว่าเด็กคนนี้สุดท้ายแล้วอะวันที่เขาอยู่บน Facebook เนี่ยมีเพื่อนเป็น100เลยวันนั้นเนี่ยไม่มีใครมาเขาที่ศาลแม้แต่คนเดียวเลยไม่มีใครบอกเงินค่าคดีให้กับเขา โดดเดี่ยวเลย โดดเดี่ยวจริงๆจริงๆเลยครับต้องบอกว่าในกลุ่มเนี้ยนะตอนที่ผมฟ้องไปนะพอฟ้องไปเนี่ยมันจะมีหมายไปใช่ไหมเขาก็โพสต์หมายลงเลยนะว่าเนี่ยฟิตเวย์ส่งหมายมาแล้วมันมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าผมรู้จักกับรองผบตรหมายถึงไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยมันบอกว่ามันรู้จักกับรองผบตร มีเส้น คือรองผบตรเขาไม่มายุ่งกับเรื่องอะไรแบบนี้หรอก เวทติงตองเนี่ยแล้วไอ้คนเนี้ยสักพักมันก็มามันบอกว่าอะไรปะแดนนี่แม่งเส้นใหญ่ว่ะแม่งรู้จักกับผบตรไปคุยมาแล้วกับรองเอาไม่อยู่แดนนี่รู้จักกับผบตรผมก็แบบว่าผมไม่รู้จักกับผบตรคือมันจะมีความแบบแอคชั่นอ่ะมันอย่างหนังเนี่ยที่ผมบอกเวลามันพิมพ์อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าไออันนี้มันน่าจะดาเมจน้อยกว่าดราม่าอันล่าสุด ซึ่งเขาเป็นคนมีชื่อเสียง ถูกไหมมันดูสเกลต่างกันเยอะมากเลยแต่อันนั้นมีฟ้องแล้วอันนี้เป็นยังไงพอจะเล่าได้ไหมพี่หรือว่ามันอยู่ในกระบวนการเล่าไม่ได้ตอนนี้อันนั้นนะกระทบมากกว่านี้เยอะสมัยนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าคนกลุ่มเนี้ยที่ผมบอกอ่ะเขาก็จะทำตัวเป็นเหมือนบูลลี่อ่ะแล้วก็ไปไล่ด่าทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ฟิตเวย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงโดนกระทืบเดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นมันรบกวนมันแอทแทกเราแบบว่าเข้ามาที่แพลตฟอร์มเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับสมัยนั้นคนที่เล่น Facebook ยังไม่ได้เหตุผลจัดเหมือนคนสมัยเนี้ยฮะคือผมต้องบอกพัฒนาการของ Facebook เนี่ยคือคนมัน logical ขึ้นกว่าปี 2556เนี่ยมากๆเลยแล้วอันล่าสุดเล่าได้ไหมพี่ว่าจบอะไรยังไงมีอัปเดตไหมครับก็คือทราบว่าพี่ก็ได้เห็นเราครั้งแรกก็คือเห็นพี่บวงนี่แหละเขาทำคลิปสรุปของพี่พี่จะมีชี้แจงอะไรไหมว่าพี่บวงเขาพูดอะไรถูกหรือผิดอะไรยังไงกับไอตัวดราม่าครั้งนั้นกูรูเช็คพี่วิจารณ์ได้นะไม่ครับเขาก็พูดไปตามเนื้อไม่ได้พูดอะไรที่ผิดนะฮะแต่ว่าคราวนี้กับทางกูรูเช็คเนี่ยผมก็มีไปแจ้งความมาไว้แล้วก็กำลังเตรียมเรื่องฟ้องคือมันต้องแยกอย่างนี้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราแบ่งเป็นเรื่องทางแพ่งทำให้เกิดความเสียหายเราก็ต้องฟ้องไปแต่มันก็จะมีเรื่องทางอาญาด้วยว่าอันเนี้ย
มันเข้าลักษณะเป็นการหมิ่นประมาทเป็นการไขข่าว เมื่อรู้เรื่องและรู้ตัวว่าใครเป็นคนหมิ่นประมาทต้องไปแจ้งความไว้ภายในเวลา3 เดือน หากไม่แจ้งความจะถือว่าคดีขาดอายุความ ก็เลยต้องไปแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนก่อนเพื่อเป็นหลักฐาน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยดำเนินการฟ้องคิดว่าอีกประมาณสัก2 เดือนเนี่ยจะฟ้อง ไม่สามารถ คื เจ อ ร คดี จา เนี่ย มีเจรจากันไหมพี่แบบว่าเฮ้ยหลังไม ยัง ค์ ยังไม่ได้มีเจรจาฮะคิดว่าศาลก็คงให้เจรจานะครับ แต่ว่าผมเองก็จะยืนเรื่องของค่าเสียหายที่ตั้งใจเรียกไปเป็นหลักการเรียกค่าเสียหายเนี่ยอันนี้ก็จะใช้ตัวที่เคยโพสต์ขึ้นไปบน Facebook ก็คือมูลค่ากิจการไปประเมินนะครับ แล้วก็ ครับเห็นอยู่เลย จะเป็นผู้ประเมินที่อยู่ในลิสต์กลตนะครับ แล้วเขาก็เชี่ยวชาญด้านนี้แหละเขาก็มีประสบการณ์เกือบ20 ปีนะครับก็จะเอาเขาเนี่ยไปเบิกความเป็นพยานว่า ในความเห็นทางวิชาการของเขาเนี่ยบริษัทฟิตเวย์มีมูลค่าเท่านั้นเท่านี้บาท เพื่อให้ศาลเห็นว่าโอเคสิ่งที่ทางนู้นเนี่ยหมิ่นประมาทไป น่าจะเกิดความเสียหายและความเสียหายที่น่าจะเกิดนั้นเนี่ยน่าจะเกิดเป็นเงินกี่บาท เห็นแล้วผมเห็นพี่คำนวณออกมาเป็นตัวเลขชัดเจนแล้วก็บอกว่าจะนำเงินตรงนี้เอาไปใช้จ่ายอะไรยังไงไปบริจาคอะไรสักอย่าง จะ ตอน นำ นั้ เงิ น นทั้งหมดที่ได้เนี่ยฮะไม่ว่าจะได้มาโดยวิธีไหนเนี่ยก็จะนำมาแจกกลับคืนลูกค้า แต่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อของไปแล้วนะฮะไม่ได้เอามาแจกลูกค้าในอนาคตเพราะถ้าไปแจกลูกค้าในอนาคตเนี่ยคือมาร์เก็ตติ้งนะครับแต่ถ้าเกิดไปแจกลูกค้าในอดีตเนี่ยมันก็ไม่ใช่มาร์เก็ตติ้งก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยมันอาจจะประมาณสัก17 ชั่วโมงมั้งก่อนที่ผมจะออกมาแก้ไขนะก็ต้องบอกว่าลูกค้าฟิตเวย์เนี่ยแหละเขาก็เชื่อมั่นแล้วเขาก็ช่วยดีเฟนต์ฟิตเวย์ครับในช่วง17 ชั่วโมงตัวนั้นนะไม่งั้นโพสต์นั้นมันก็จะยิ่งไหลไปมากกว่านั้น แต่เขาก็มีทำคลิปขอโทษแล้วพี่หรือว่ามันไม่จบหรอหรือยังไงฮะ เขาไม่จริงใจอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเรียกเอนเกจแต่ผมว่ามันชัดว่าเขาตั้งใจเรียกเอนเกจนะฮะ ก็เรียกว่ามันยังไม่เพียงพอกับสิ่งที่เขาทำไปพี่มันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้เนาะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ออกมาชี้แจงแล้วมันเป็นเหมือนกับว่าภาพจำผมเลยมาดูได้ว่าเรามีไอ้ผลตรวจเนี่ย400-500กว่าตัวซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ผลแลบมันต้องมีเยอะขนาดนั้นไปเพื่ออะไรแต่ผมมาเข้าใจทีหลังอันนี้ผมไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าว่าทุกล็อตการผลิตเนี่ยพี่ตรวจตลอดไม่ได้แบบว่าเฮ้ยฟอร์มูล่าเราเป็นแบบนี้สูตรเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ตรวจครั้งเดียวพอไม่คือผลิตปุ๊บพี่ตรวจผลิตปุ๊บพี่ตรวจอันนั้นคือจุดขาย ใช่ถูกครับใช่ครับก็ที่ผมบอกจริงๆแล้วอาหารเสริมหรือว่าธุรกิจทุกธุรกิจผมไม่มีอะไรเลยผมถามง่ายๆอย่างเมื่อคู่เนี้ยที่บอกว่าเป็นไมจีนะฮะแล้วคุณภาพดีมันพิสูจน์ได้ด้วยผลแลบนะผมเชื่อแล้วจริงๆแบรนด์เนี่ยมันก็ควรจะใช้ผลแลบพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทองอาหารเสริมเสื้อผ้าทุกอย่างมันสามารถตรวจได้ด้วยผลแลบหมดแล้วผมก็มองว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีเดียวเลยที่จะทำให้แบรนด์สินค้าเนี่ยมันแตกต่างจากแบรนด์อื่นเพราะว่าคนทุกคนพูดว่าสินค้าคุณภาพหมดผมเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็ทำไม่เป็นนะครับถ้าจะให้ผมมาพูดว่าเฮ้ยตัวนี้กินแล้วมันดีมากเลยเรากินแล้วสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรามันดีขึ้นกินแล้วมันใหญ่ขึ้นจากเดิมไม่มีแรงก็มีแรงเวลาผมเห็นแอดอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกมันไม่มีแก่นสารนะมันเป็นคำพูดลอยๆที่ใครพูดก็ได้แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราซื่อสัตย์แล้วเราจริงใจกับลูกค้าจริงพิสูจน์ด้วยผลแลบแน่นอนผลแลบที่แบรนด์ไปตรวจเองเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือเท่ากับการโดนสุ่มตรวจแต่ว่าถ้าแบรนด์ที่ไม่มีผลแลบเลยแปลว่าของตัวเองอยู่ข้างในเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลย การที่แบรนด์ตรวจทีมันแค่ทำให้แบรนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะจับผิดตัวเองเนี่ยได้มากขึ้นใช่แล้วก็มีโอกาสที่จะตรวจสอบคุณภาพของซัพพลายเออร์ได้มากขึ้นก็คือว่าเราเปิดเลยชัดๆว่าเรา proof เรา promise อะไรให้คุณเราก็มีสิ่งนั้นอันนั้นคือจุดขายของพี่แล้วผมขายความเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงๆฮะที่ผมบอกว่าผมไม่ใช่อินฟูแต่มีรูปผมอยู่ข้างหน้าสินค้าจุดประสงค์ก็เพื่อจะบอกว่าถ้ากินสินค้าตัวนี้แล้วมีปัญหาก็ไอเนี่ยแหละที่อยู่หน้ากระป๋องที่ต้องรับผิดชอบคือเรียกว่าเราใช้เครดิตตัวเองเป็นตัวยืนยันก็ไม่เรียกว่าใช้เครดิตดีกว่าเรียกว่าถ้าสินค้ามีปัญหาไอ้คนนี้แหละที่ต้องรับผิดชอบมันไม่ได้ไปแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังหนังสือรับรองหรือว่าอยู่เบื้องหลังนอมินีพี่พอจะแนะนำให้กับคนที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้มีคนก็พยายามดิ้นรนนะยุคสมัยนี้พยายามจะทำธุรกิจเริ่มต้นแล้วผมว่าภาพของพี่แดนนี่ในมุมผมนะมันคือแบบไม่รู้ว่าจะเรียกว่าลัคกี้หรือว่าเก่งหรือว่าจับทางถูกหรือพี่เข้ามาจังหวะพอดีที่พอพี่เข้ามาในโลกของโปรตีนผงเนี่ยพี่เข้ามาต้นน้ำพอดีเลยอะไรเงี้ยอันนี้พี่ประเมินอดีตที่ผ่านมา22 ปีของพี่ยังไงว่าพี่ฟลุกหรือพี่เก่งหรือว่ามันคืออะไรคือจุดที่ทำให้พี่ประสบความสำเร็จได้ย้อนกลับไปก่อนที่เราคุยกันตอนเริ่มของพอดแคสต์เนี่ยที่น้องบอกว่าพี่เป็น1 ในล้านแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่เห็นด้วยพี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลัคกี้สัก 99% แล้วก็อาจจะเป็นความพยายามความตั้งใจเนี่ยอยู่สักแค่ 1% คราวนี้เหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับคือผมเปิดที่ประเทศอเมริกา
ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็กลับมาเมืองไทยแล้วบ้านผมเนี่ยอยู่ที่สาธุประดิษฐ์ เอ้ยใกล้ๆกันเลย ผมได้เรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิทยา โรงเรียนเดียวกันเอารุ่นพี่นี่คือรุ่นพี่ คราวนี้สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงคนในประเทศไทยณตอนนั้นนะฮะ ครับ ว่า1นะครับได้เกิดเป็นลูกครึ่ง2ก็คือเกิดอยู่ที่สาธุประดิษฐ์ เกิดอยู่ที่สาธุประดิษฐ์ บ้านก็ต้องมีหลังละประมาณสักแบบ6 ล้านอะสมัยนั้นนะก็ถือว่าเยอะมากถูกไหมฮะ แล้ว3ผมก็ได้เรียนสารศาสตร์วิทยา ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ถือว่าดีมาก แล้วก็4คือผมก็ได้กลับไปเรียนที่อเมริกาอีกก็ได้ภาษาอังกฤษ เมื่อแรงอันนี้ออกมาในประเทศไทยนะตอนนั้นน่ะทั้งหมด60 ล้านคนน่ะผมติดอยู่ในท็อป600,000แน่นอนหมายถึงว่าผมเกิดมาเทียบในประเทศไทยผมก็เป็นท็อป 1% อยู่แล้วการที่ผมจะสำเร็จแล้วก็มีบริษัทขายได้ยอด1,000 ล้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันมี 99% ที่เกิดมาแล้วไม่ได้โชคดีเท่าผมเนี่ยเขาแพ้บายครับถ้าผมถามว่าถ้ามีนักมวยคนหนึ่งบอกว่าชนะมา100 ไฟต์แล้วมันชนะบายมา99 ไฟต์เรายังจะบอกว่าคนนั้นเก่งอยู่ไหมฉะนั้นก่อนที่เราจะนิยามว่าใครเก่งหรือไม่เก่งเราต้องมา adjust พื้นฐานชีวิตให้มันเริ่มต้นในจุดเดียวกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเทียบแล้วจึงจะรันออกมาแล้วบอกได้ว่าอันนี้เก่งหรือไม่เก่งฉะนั้นในความเห็นผมก็ว่าไม่เก่งครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความฟุกนะพี่แบบว่ามาถึงวันนี้ได้ใช่ไหมกับการอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมอุตสาหกรรมเดียวและเป็นแพชชั่นเดียวที่เริ่มขายพี่ไม่เคยมีขายสินค้าอะไรตัวอื่นก่อนธุรกิจอื่นไม่มีก็คือธุรกิจแรกธุรกิจเดียวฟิตเวย์โปรตีนถึงวันนี้คือผมมาเคยขายโปเกมอนการ์ดสมัยอยู่อเมริกาอยู่ประมาณช่วงม.1 ม.2 เฮ้ยขายได้สูงสุดวันละ$300นะอันนี้คือขายจริงจังเหรอมันคือแบบพวกเป็นพวกแบบสะสมการ์ดเหรอที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีการ์ดอังกฤษแล้วก็การ์ดญี่ปุ่นแล้วก็โปสเตอร์ผมขายหมดเลยเฮ้ยคือเป็นซองนะมี11 อันใช่ไหม1 อันจะมีฟอยล์เนี่ยผมก็มีขายเป็นซองนี้ด้วยแต่ก่อนผมมารับมาซองละ$3ผมก็มาปล่อยต่อที่โรงเรียนซองละ$7เพราะว่าร้านข้างๆโรงเรียนขาย$11เอาแรร์การ์ดมีการ์ดชาศาสตร์การ์ดอะไรแบบแรร์ๆอย่างเงี้ยมาขายที่โรงเรียนคือพี่ขายอย่างเดียวไหมหรือพี่เล่นด้วยผมขายเป็นหลักผมสะสมผมไม่เล่นในช่วงนี้ผมก็แบบว่านั่งเล่นการ์ดอยู่เหมือนกันคือตอนนั้นมันนานมากแล้วผมมาสะสมเป็นหลักก็จะสะสมพวกการ์ดฟอยล์อย่างเงี้ยฮะการ์ดฟอยล์วีนาโซร์การ์ดฟอยล์อะไรนะบลาสตอยส์แล้วก็ชาร์ซาร์ดสมัยนั้นผมจำได้มี155ตัวมีมิวทูมีอะไรอย่างเงี้ยยุคเก่าถ้าตั้งแต่สมัยก่อนเก็บมาจนถึงตอนนี้ไอ้ชาริซาร์ดนี่มันน่าจะแพงมากแล้วมันน่าจะกระตุยกระจายแล้วของผมหายไปไหนแล้วไม่รู้ไม่อยู่แล้วแต่ธุรกิจนั้นมันเจ๊งลงเพราะว่าจริงๆแล้วในโรงเรียนเขามีกฎอันนี้ที่อเมริกานะว่าห้ามขายของนะครับแล้วก็ผมจะขายการ์ดทุกๆช่วงเวลาพักแล้วก็ในขณะที่ผมกำลังขายการ์ดอยู่ผมหอบโปสเตอร์หอบอะไรเงี้ยมันก็มีคนหนึ่งวิ่งมาข้างหลังผมแล้วก็ผลักให้ผมเนี่ยล้มลงพอผมล้มลงปุ๊บเนี่ยมันก็มีไอคนที่มาผลักผมเกือบอีกประมาณ2 คนเนี่ยมันก็หอบโฟลเดอร์ผมเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีไปซึ่งไอโฟลเดอร์พวกนั้นคือการ์ดแร่ๆทั้งนั้นเลยโอ้คือเรียกว่าโดนขโมยเลยโดนขโมยครับคราวนี้ไม่ได้แจ้งตำรวจไปแจ้งครูใหญ่ไปแจ้งครูพอไปแจ้งครูใหญ่แล้วก็ให้หาว่าใครเป็นคนเอาไปแม่ผมก็ไปด้วยนะครูใหญ่ก็ช่วยหาอยู่2 วันหลังจาก2 วันก็กลับมาประกาศผ่านไมค์ที่โรงเรียนเลยนะว่าห้ามทำธุรกิจนี้ต่อทุกคนก็กลายเป็นว่าถ้าผมไม่แจ้งชีวิตจะดีกว่าเดิมก็แค่เสียนั้นไปอันนี้คือบททางหากินเลยแจ้งปุ๊บธุรกิจก็ถูกแบนไปเลยธุรกิจแรกของชีวิตขายการ์ดกับโปเกมอนก่อนหน้านั้นตอนเด็กๆขายสแตมป์ก่อนขายโปเกมอนขายสแตมป์เป็นนักสะสมโดยอินเนอร์อะไรปะเนี่ยหรือยังไงฮะโปเกมอนนี่อินเนอร์เลยดูแล้วก็ท่องทุกเช้าอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้เป็นพ่อค้าประสบความสำเร็จแล้วมันเราเอาเงินมาเปย์ให้ตัวเองแบบเซลกับเรื่องนี้ไหมฮะหรือว่ามันยังมีพาร์ทนี่ไม่เหรอมันหมายถึงว่ามันก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งฮะผมเปลี่ยนความชอบไปเรื่อยๆไงตอนป.4 ชอบสแตมป์ครับป.5 ชอบรามเกียรติ์ป.6 ชอบคณิตม.1 โปเกมอนครับแล้ววันนี้ล่ะวันนี้พี่แดนนี่วัย40 ปีทุกวันนี้นอกจากหน้าฉากของการเป็นคนขายเวย์โปรตีนและนักออกกำลังกายแล้วมันมีมุมอื่นของแดนนี่บ้างไหมฮะที่จะแชร์ผมก็อยากเป็นนักคณิตศาสตร์นะแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะคิดทฤษฎีคณิตศาสตร์สัก1 ทฤษฎีให้ได้ก่อนตายคือต้องบอกว่าทฤษฎีคณิตศาสตร์จริงมันมีออกมาเยอะมากนะทุกวันอย่างประเทศไทยเนี่ยผมเคยไปคุยกับอาจารย์คนนึงแกชื่อว่าดร.ณรงค์แกก็เป็นอาจารย์สอนคณิตที่มศว.นี่แหละแกถนัดเรื่องของพวก number theory แล้วแกก็คิดได้22 ทฤษฎีแล้วแกได้เงินณขณะนั้นนะฮะรวมแล้ว 110,000 บาทก็คือครั้งละ 5,000 ที่คิดได้อันนึงค่าสูตรผมก็อยากจะได้ไอ้ 5,000 บาทเนี่ยมา
สักครั้งหนึ่งในชีวิต ทำไมอะแพชชั่นของการชอบคณิตศาสตร์มันมายังไงพี่ก็แปลกอยู่เนื่องจากแบบว่าเด็กทางกายภาพอะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนก็พวกเก่งพละเก่งเพราะว่าเก่งออกกำลัง ไม่ กาย หรอกผมไม่เก่งพละผมเริ่มมาจากคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยผม on off off กับมันมานานแล้วนะครับมีช่วงม .6 เนี่ยที่ผมก็ชอบคณิตศาสตร์มากก็ไปเอ็นคณิตศาสตร์แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีช่วงม .6 เทอม2เนี่ยผมชอบคณิตถึงขั้นว่าผมก็ทำจนเลิกกับแฟนเลย เนื้อ แล้วก็คือนั่งทำอยู่ทั้งวันอะไรแบบเนี้ย คือยังไงทำตัวเลิกกับแฟนมันคือยังไงนะฮะเกี่ยวโยงไงฮะ คือผมเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ อ่า อยู่ศิลป์ฝรั่งเศสไม่ตั้งใจเรียนเลย จนกระทั่งเทอมสุดท้ายเนี่ยผมเจออาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์กอบศิริที่โรงเรียนสตรีวิทย์ผมอยู่มัธยมปลายผมเรียนสตรีวิทย์สมัยนั้นมันเป็นเรียกว่าคณิต2เลยคณิต ครับ 2เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด13บทผมก็ศึกษาคณิต2ทั้ง13บทเนี่ยภายในเทอมเดียวที่ปกติต้องเรียนกัน3ปีถูกไหมมันไม่ได้เป็นเพราะว่าฉลาดมันเป็นแค่ว่าเราชอบมันมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามมันอธิบายได้ทุกอย่างเรื่องที่เล่าตะกี้เนี่ยเรื่องอัตราส่วน99:1เนี่ยมันก็เป็นความคิดทางคณิตถูกไหมฮะ ใช่ แต่ที่บอกว่าแต่พี่มาได้ถึงวันนี้มันก็โคตรเจ๋งถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคณิตเนี่ยมันก็จะมีอธิบายปรากฏการณ์ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์แบ็กสวอนปรากฏการณ์แบ็กสวอนคือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งแต่มันเกิดขึ้นได้ และมันเกิดขึ้นจากความแรนดอมการประสบความสำเร็จของผมในการขายเวย์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์นี้ก็ได้นะครับก็คือหมายความว่าคนเรามันมีค่าเฉลี่ยความเก่งอยู่ แล้วมันก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือความขึ้นลงหมายถึงว่าเป็นปัจจัยภายนอกอย่างเงี้ยเช่นเขาเก่งแต่เขาไปจับผิดทางมันก็จะโดนดิสเคาท์ลงเขาไปจับถูกทางมันก็จะขึ้น ครับ ซึ่งไอความขึ้นลงตรงเนี้ยโดยปกติเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ที่เต็มที่ก็3ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแต่ว่าถ้ามันเจอแบล็กสวอนขึ้นไปมันก็อาจจะไปถึงเป็น100ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไปเลยก็เป็นได้ครับเพราะว่าผมก็ต้องบอกว่าผมทำงานในบริษัทผมก็เจอน้องๆพนักงานที่ผมคิดว่าเขาก็เก่งกว่าผมทุกด้านแต่ถ้าวัดที่จำนวนเงินสุทธิเขามีน้อยกว่าผมมากแต่เขาเก่งกว่าทุกด้านฉะนั้นเนี่ยความเก่งมันไม่ได้ correlate กับจำนวนเงินทุกวันนี้ยังมีพาร์ทเล่นเกมอะไรอย่างงี้ยังมีบ้างไหมพี่เด็ก Gen Y อย่างเราอะสมัยก่อนเด็กๆเราก็โตมา แต่ก่อนผมชอบ Counter Strike มาก ที่ไม่เรียนเพราะว่าไปเล่น Counter Strike เสพติดเกมเหมือนพี่บวงเลยครับมีอยู่ช่วงนึงเล่นแร็กนาร็อกแต่แร็กนาร็อกไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือพี่เอาเวลาให้กับการทำธุรกิจหมดเลยเหรอครับไม่มีพาร์ทแบบว่าปนเปื้อนไม่มีพักผ่อนไม่มีแบบว่างานอดิเรกนี่แหละตอนนี้ผมสนใจหลักๆก็อยู่สัก3เรื่องวนกันอยู่ก็คือกฎหมายสนใจคณิตแล้วก็สนใจเรื่องของวิธีการตรวจแลบถ้าพักผ่อนของผมก็คือว่าการได้อยู่กับ3เรื่องนี้ก็เป็นการพักผ่อนโอ้วันไหนว่างๆเปิดแบบมาตราในกฎหมายลองอ่านดูหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ฟิลนั้นเลยแล้วก็มันก็จะมีแบบฎีกาแปลกๆอะไรเงี้ยที่อ่านแล้วมันฟินแล้วมันก็มีความลึกซึ้งหรือไปเจอแบบพวกหนังสือกฎหมายสมัยเก่าๆที่เขามีการใช้คำภาษาไทยโบราณที่มันงดงามอ่ะมันก็จะเป็นเชิงปรัชญาเพราะว่าผมชอบเพลงเพื่อชีวิตด้วยไงยกตัวอย่างเช่นเคยได้ยินเพลงนส3 กของคาราบาวไหมไม่เคยครับนส3 กเนี่ยมันแปลว่าเรามีสิทธิ์ครอบครองที่ดินมีทำกินแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินเหมือนกับว่าถ้าที่ดินในกรุงเทพเนี่ยมีโฉนดใช่ไหมเราก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่เราก็สามารถขายได้แต่นส3 กเนี่ยมันก็คือสิทธิ์ทำกินน่ะก็คือให้ชาวบ้านเข้าไปปลูกผักทำกินได้ครอบครองแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของพี่แอดเนี่ยคาราบาวแกเป็นอัจฉริยะมากนะแกก็แต่งเพลงเนี้ยเมื่อประมาณสักเกือบเกิน30 ปีที่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเราฟังดนตรีเนี่ยมันจะโจ๊กมากเลยแต่ว่าคำว่านส3 กของแกเนี่ยหมายความว่าสมัยนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาขายลูกสาวจากภาคเหนือเนี่ยลงไปภาคใต้ให้เด็กเนี่ยไปขายตัวนส3 กเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าจิ๋มเนี่ยจิ๋มฮะเป็นของตัวเด็กเนี่ยได้ครอบครองแต่ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์เจ้าของกรรมสิทธิ์คือแม่ที่มีสิทธิ์ขายสิทธิ์ในร่างกายเขาได้แค่ครอบครองแต่เขาไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงของร่างกายเขาเนี่ยลึกซึ้งขนาดไหนซึ่งอันเนี้ยมันไปเชื่อมกับประมวลกฎหมายที่ดินไงแล้วพอมาฟังเพลงนี้อ๋อเพิ่งเข้าใจอย่างนี้นี่เองสิทธิ์เก็บกินน่ะมีสิทธิ์เก็บกินก็คือขายร่างกายเสร็จได้กินข้าวโอเคแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้แม่จะขายเปลี่ยนมือไปต่อยก็นั่นก็สิทธิ์ของแม่เพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงคือตัวแม่ไม่ใช่ตัวเด็กแล้วพี่แอนก็ร้องว่า10 นิ้วที่มีไม่พอทดแทนคุณกำเนิดเนี่ยไม่พอนส3 กพี่แอดก็ให้อีกว่า3 กย่อมาจากอะไรกินกามเกียรติก็ที่ต้องทำก็เพราะว่าต้องกินเพราะมีน้องที่ต้องส่งที่บ้านถ้าไปฟังในเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะบอกมีน้องชายวัยกำลังหม่ำกามก็เหมือนกับว่ามนุษย์มันก็อยู่กับกามแล้วก็เกียรติก็คือไอ้เกียรติตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญ
อืม ชี้ โลสองสามกอ เนี่ยประมวลกฎหมายที่ดินเราจำหลักง่ายมากเลยคือเพลงนี้ขึ้นมานี่คือมันชัดมาก พี่ไม่เอา อืม ช่วงเวลาตรงนี้ที่เรามีทรัพยากรมีเวลามากขึ้นแล้วมีอะไรอย่างนี้แล้วอะกลับไปในพาร์ทเรียนเคยมีความฝันไหมหรือว่าเราแค่อยากจะศึกษาเฉยๆแล้วไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปในระบบการศึกษา ผ แล้ ม ว ก็ เล ไป ย เรียนผมไปโรงเรียนกฎหมายที่ศรีปทุม อืม แต่ว่าผมก็จะไปเลือกเรียนกับเฉพาะบางอาจารย์กับเฉพาะบางวิชา คือผมจะไปนั่งฟังดูก่อนว่าอาจารย์คนเนี้ย ครับ สอนน่าสนใจไหมถ้าสอนน่าสนใจผมก็จะไปเรียนทุกคาบเลย มีคนหนึ่งสอนน่าสนใจมากแกเป็นผู้พิพากษามาอยู่สัก30 ปี แล้วเวลาเขาสอนเนี่ยเขาก็จะขยี้ทุกตัวอักษรบนกฎหมายเลย แต่อาจารย์บางท่านมันเป็นภาคพิเศษนะถูกปะฉะนั้นก็จะบอกทุกคนว่าออกสอบไม่ยากขอให้ซื้อหนังสืออาจารย์เล่มมา700 อืม ผ่านแน่นอน แล้วก็ What? ไอ้ข้างหลังหนังสือเนี่ยมันจะมีข้อสอบอยู่23 ข้อ อืม ตอนแรกแกก็บอกว่าแกจะออก7ใน23แต่จะไม่บอกว่าข้อไหน อืม แต่พอซื้อหนังสือเสร็จแกก็บอกหมดเลยว่า7ข้อในข้อไหน แล้วโจทย์จะเปลี่ยนแค่ว่าจากในกเนี่ยเป็นใน A what แต่โจทย์เดิมแล้วก็ให้คำตอบหมดเลย ก็คือเฉลย คำตอบที่ให้หมดเลยก็สามารถเขียนลงกระดาษ A4 ได้2 หน้า แล้วเอาเข้าไปในห้องสอบได้ แล้วก็ลอกจากกระดาษ A4 เนี่ยลงข้อสอบ อันนี้คืออาจารย์ที่ดีนะ ผมก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วย เอา ผ ไม่ ม เห็น ก็ ด้วย ไม่เรียน อ๋อไม่เอา ผมไม่เรียน อืม ครับมันก็จะมีปัญหาว่าเรียนจบไปแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องไง มันไม่ได้ประโยชน์ไงมันได้แต่ใบเกรดใบจบอย่างเดียวอะแต่ว่าความรู้มันไม่ ใช่ มา ครับ แต่ผมก็เข้าใจคนอื่นที่เขามาเรียนนะว่าเขามาเรียนเพราะว่าเขาทำงานอยู่สายบุคคล แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้จบนิติเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้ขึ้นตำแหน่งไม่ได้อะไรเงี้ย เรียกว่ามาเรียนเพื่อขึ้นตำแหน่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้ในการทำงานจริง ผมเรียกว่าเขาไม่อินดีกว่า คนที่จะอินได้มันก็เหมือนกับต้องแบบมันต้องถูกจุดอะผมเคยไปเรียนทำอาหาร แต่ว่าผมเรียนไป5 นาทีอะแล้วผมก็ไม่เอาละ มันไม่ถูกมือ เขาก็คงรู้สึกแบบเดียวกันอย่างนั้นกับวิชากฎหมายอย่างเงี้ยแล้วก็กับคณิตอย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าคณิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกฎหมายนะกฎหมายเนี่ยเวลามันฟินนะมันยังฟินไม่แรงนะคือปกติเนี่ยถ้าเราคุยถึงว่าชักว่าวเสร็จเนี่ยมันก็ฟินแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเราแก้โจทย์คณิตได้มันจะฟินคูณกว่านั้นนะแบบ10 เท่าแล้วออร์แกซัมเนี่ยแม่งอยู่เป็นวัน what จริงแต่ว่ามันต้องเป็นโจทย์ที่เราเข้าใจแต่เราแก้ไม่ได้ แต่เราเข้าใจประมาณ 30% แบบแกะได้คลำได้เดาทางได้ แล้วมันมีอยู่ข้อหนึ่งผมคิดไป2 ปี มันก็ไม่ได้เป็นโจทย์ที่ยาก คิดไป2 ปีมันก็คิดไม่ออกมันก็วนอยู่งั้นนะมีเวลาก็คิดอยู่ในหัวก็คิดเขียนไว้บนกระดานแล้วก็นั่งมองตอนกลางคืน แล้วหลังจาก2 ปีมันคิดออก แต่เราภูมิใจอะถ้าเรา Google อะแล้วคำตอบมันออกมาเฟลแบบขั้นสุดเลยนะเพราะว่าพอเราเปิดดูเฉลยอะมันจะมาอย่างนี้ แค่นี้เองทำไมคิดไม่ได้ แค่นี้เอง แต่ว่าพอมันคิดพอมันแก้ได้นะมันฟิน แต่มันก็จะมีความกลัวโจทย์ข้อต่อไป เราจะ ถ้าเรา ได้ ไป ไหม เปิด เราจะติดอยู่นานแค่ไหนวะแล้วเราจะได้ไหมแล้วถ้าไม่ได้เราจะโง่ไหมแล้วมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย คือพี่ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังฟินยังเสียวยังน้ำพุ่งอยู่เหรอ ใช่ถูกครับก็บน โคตร Facebook แปลก ผมน่าจะเคยพิสูจน์ไปอยู่ประมาณสัก3-4 สูตรมั้งอันนั้นก็ฟิน อย่างอันล่าสุดเนี่ยใช้เวลาทำอาทิตย์เดียวแต่ก็ถือว่าฟิน แต่ถ้านานสุดจริงๆต้องบอกว่า2 ปี มันคือสมการอะไรพี่มันเป็นโลกของวิทยาศาสตร์หรือว่ามันเป็นสมการคณิตศาสตร์แบบว่า ไม่ก็เป็น เพียว ส ๆ ม เลย การอนุกรมทั่วไปเงี้ย อนุกรม อย่างสมมติจะพิสูจน์ว่า1^2 บวก2^2 3^2 ไปเรื่อยๆจนถึง n^2 จะเขียนออกมาในรูปย่อเนี่ยจะเขียนยังไง แล้วก็จะมีพวกสูตรที่เขาเรียกว่าเป็นคริปโตกราฟีอะครับคริปโตกราฟีเนี่ยมันก็จะใช้ในพวกการเข้ารหัส ครับ ถูกไหมฮะ ๆ พวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับจำนวนเฉพาะ ผมเคยอ่าน เช่นโดยปกติเนี่ย1 สมการ1 ตัวแปรแก้ได้ แต่ถ้า1 สมการ2 ตัวแปรแก้ไม่ได้ เช่น x บวก y ได้5มันก็เป็นไปได้หลายคำตอบมาก0 บวก 5 1 บวก 4 10 ลบ 5ถูกไหมได้หมดถ้า1 ตัวแปรเช่น x บวก 1 เท่ากับ 3เราก็แก้ได้ว่า x เท่ากับ 2 แน่นอน ใช่ นะครับแต่คริปโตกราฟีเนี่ยที่ผมทำมานะมันเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับฟิตเวย์ด้วย แล้วผมภูมิใจมากแล้วผมใช้เป็นข้อสอบรับสมัครพนักงานสายวิทย์โจทย์มันคือเวฟิตคูณ63ได้ฟิต0เวฟิตคือเลข7 หลักคูณด้วย63ก็คือเลขอีก2 หลักออกมาคำตอบมันได้เป็นเลข8 หลักแต่มันมีอยู่7 ตัวหนังสือแต่ละตัวหนังสือเนี่ยเป็นเลขได้1 ถึง 9ไม่มี0การจะแก้นี้ได้ก็คือต้องรู้ค่าทั้ง7 ตัวก็หมายความว่า1 สมการ7 ตัวแปรมันจะแก้ได้มันจะเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเฉพาะเท่านั้นฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ prime number เป็นเรื่องของ cryptography คราวนี้ไอเหตุผลที่คนมันขุดบิตคอยแล้วมันช้าลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามันพยายามจะนั่งเดาไอ้พวกนี้แหละไอ้ prime number นี่แหละไปเรื่อย
การเข้ารหัสนะครับที่มันแก้ได้ยากเนี่ยเพราะว่าเขาใช้พวก prime number เนี่ยในการช่วยเข้ารหัส อืม ถ้านักคณิตศาสตร์เขาพัฒนาวิธีไปเรื่อยๆให้มันถอดรหัสได้เร็วขึ้นนะครับเช่นใช้ลอจิกบางอย่างในการแบบ y คูณ3เราได้เลขหลักเดียวฉะนั้น y ก็จะเป็นได้แค่1 2หรือ3จะเป็น4ไม่ได้ อ่าฮะ จะเป็น จะเป็น สีก็เป็น 5ไม่ได้ อ่า ใช่แทนที่คอมพิวเตอร์จะต้องไปประมวลผลแทงเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะแทงแค่1 2 3ไม่ต้องแทง4 5 6 7 8 9การประมวลผลก็จะเร็วขึ้น3เท่า อ่า อ่าก็จะลดรีซอสในการทำงานของคอมพิวเตอร์ถ้ามันมีอะไรต้องมันประมวลผลมหาศาลอันนี้เป็นตัวอย่างการ apply ของคณิตศาสตร์ Facebook ทุกอย่างที่เราเห็นที่เก็บเป็น impression เขาไม่ได้เก็บ Data จริงๆแต่เขาใช้หลักทางสถิติหลักทางสถิติมันจะมีเรื่องของ Central Limit Theorem นะครับก็คือเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าสู่ค่ากลางหมายความว่าการสุ่มการเก็บข้อมูลจำนวน 1,000 ครั้งกับจำนวน1ล้านครั้งถ้าเข้าโมเดลที่ถูกต้อง 1,000 ครั้งก็จะได้ค่าใกล้เคียงมากๆกับ1ล้านครั้งไม่จำเป็นต้องเก็บ actual 1ล้านครั้งเพราะไม่ทำให้เกิดนัยสำคัญมันคือสถิติอนุมานเช่นถ้าผมอยากจะรู้ว่าคนไทยสูงเฉลี่ยกี่เซนติเมตรผมก็มี2วิธี1ผมก็ไปวัดทุกคนในประเทศไทยกับ2ผมก็วัดคน 200,000 คนแซมเปิลเล็ก ผมก็ใช้แซมเปิลในการอนุมาน population แต่ว่าถ้าแซมเปิล1คนก็น้อยเกินไป10คนก็ยังน้อยอยู่แต่มันจะมีนะตัวเลขหนึ่งมันก็จะเป็นอนุกรมลูกเข้าหมายความว่าสุ่มมากกว่านี้ก็ไม่ได้ผลที่แม่นยำไปมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่แล้วแล้วเราก็ควรจะพอที่ตรงนั้นฉะนั้นแอปพลายของคณิตศาสตร์มีเยอะมาก ชื่อแบบว่าเป็นสายแบบว่า ใน สาย เพลง กี๊ พี่ ก แอด เลย ก็ เนี่ มี ย คณิตศาสตร์ซ่อนอยู่เต็มไปหมดพี่แอดบอกว่าสมัยก่อนทำนาปีละ2ครั้งตอนนี้ทำนาครั้งละ2ปีปีละ2ครั้งหมายถึง2ยกกำลัง1ครั้งละ2ปีคือ2ยกกำลังลบ1 2กำลัง1คือปีละ2ครั้งเนี่ยครั้งละ2ปีก็เท่ากับว่าปีนึงทำครึ่งครั้งเนี่ยนี่เขาซ่อนอันนี้เอาไว้2กำลัง1กับ2ยกกำลังลบ1แกนึกซึ้งมากแต่แกร้องแบบบ้านๆสมัยก่อนแกร้องเพลงแมงกะไซคนจนวกวนเล่นหวยคนรวยๆเข้าไปเล่นหุ้นแกก็จะบอกว่าหุ้นมันเป็นพนันหวยก็เป็นพนันผมก็ชอบอ่านทฤษฎีการคำนวณราคาหุ้นมากนะมันจะมีศาสตร์หนึ่งเรียกว่า quantitative finance แล้วมันจะมีโมเดลในการประเมินราคาออปชันของหุ้นไม่ใช่ราคาหุ้นนะราคาออปชันของหุ้นว่าถ้าหุ้นตัวนี้มีผลตอบแทนเฉลี่ยเท่านี้มีความผันผวนเท่านี้เวลาใน6เดือนข้างหน้าเนี้ยสิทธิในการซื้อหุ้นออปชันนะครับเป็นสิทธิแต่ไม่ใช่บังคับนะเป็นสิทธิ์นะครับสิทธิ์ในการซื้อขายควรจะตีราคาเท่าไหร่มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า back show model แล้ว back show model ก็จะมีที่มาของคน3คนที่เขาคิดอันเนี้ยในปี1979แล้วมันก็จะมีเหตุผลว่าทำไมเขาเลือกใช้ทฤษฎีแบบนี้ทำไมเขาทำแบบนั้นแบบนี้มันมีเหตุผลทางตัวเลขด้วยแล้วก็มีเหตุผลทางด้าน apply ด้วยว่าอ๋อเลือกวิธีนี้เพราะว่าง่ายครับชื่อช แล้ว อบ มันก็เท่ผมคิดว่า ชอบคณิตศาสตร์คนเนี้ยเขาก็ได้รางวัลโนเบลนะแต่ว่า1ใน3คนเสียไปก่อนด้วยโรคมะเร็งครับแล้วมันฮาตรงไหนรู้ไหม1ใน3คนนี้ซึ่งก็เป็นคนที่ผมศรัทธามากนะแกก็ทำ hedge fund ของแกเองและแกก็เจ๊งอ้าวครับใช่ คือผมไม่ได้ชอบคณิตเพราะว่ามันเป็นการคำนวณทางธุรกิจหรือมันเป็นอะไรหรอกแต่ผมชอบมันเพราะว่ามันเป็นความสวยงามมัน elegant มันงดงามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเส้นทางของการสนุกสนานแล้วก็เซลล์ไปกับคณิตศาสตร์เนี่ยกับเส้นทางของการเพาะกล้ามเพื่อจะไปจีบสาวเนี่ยความเซลล์ทางด้านกายภาพมนุษย์จะชนะนะพี่ดูเส้นทางชีวิตพี่สิไอ้แก้ไขสูตรมันอาจจะไม่ได้เสียวเท่ากับมีคนดูดกระดอนะพี่ มันอาจจะเป็นจริงบางช่วงเวลามั้งตอนที่โดนดูดแล้วยังไม่แตกก็อาจจะจริงแต่พอแตกแล้วไอ้นั่นก็อาจจะเสียวกว่า